ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานของที่ความเร็ว 80 เนี่ยจะอยู่ที่ 14.2 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 100 กิโลเมตรนะครับนี่ที่ความเร็วประมาณ 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ก็จะรู้สึกแข็งมากขึ้นโดยรวมเนี่ยความสว่างก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับจะเห็นว่าไฟ cornering light เนี่ยจะติดขึ้นมาเวลาที่เราหักพวงมาลัยหรือว่าเปิดไฟเลี้ยวนะครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายดูนะครับปุ๊บเนี่ยเขาก็จะปิดทางด้านขวาแล้วก็ไปส่องสว่างออกไปทางด้านซ้ายนะครับจ่ายกำลังไฟมาเต็มเกือบ50 วัตต์เลยนะครับสวัสดีค่ะตอนนี้คุณอยู่กับช่อง CG Go ค่ะแล้ววันนี้เชนกับก๊อฟอยู่กับรถไฟฟ้า 100% ที่เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยถามกันมาเยอะมากเลยนะคะ BYD Sea Lion 7 นะคะสำหรับ BYD Sea Lion 7 เนี่ยในไทยจะมี2รุ่นนะคะก็คือตัวพรีเมียมราคาตามเว็บไซต์ของ BYD นะตอนที่เราถ่ายทำเนี่ยจะอยู่ที่ 1,249,900 บาทแล้วก็ถ้าเพิ่มเงินมาอีก150,000 บาทนะคะก็จะได้เป็นรุ่นตัวท็อปนะคะจะเป็น All Wheel Drive Performance ซึ่ง2ตัวนี้เนี่ยความแตกต่างหลักๆเลยนะคะก็คือเรื่องของมอเตอร์นะคะถ้าเป็นตัวพรีเมียมเนี่ยจะเป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะคะซิงเกิลมอเตอร์แล้วก็ถ้าเป็นรุ่น All Wheel Drive Performance เนี่ยอันนี้จะเป็น Dual Motor นะคะมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน4ล้อตลอดเวลาทั้ง2รุ่นเนี่ยใช้แบตเตอรี่ตัวเดียวกันนะคะก็คือเป็น Blade Battery ขนาด 82.5 กิโลวัตต์ชั่วโมงสำหรับระยะทางที่วิ่งได้ของ2รุ่นนี้เนี่ยห่างกันแค่นิดเดียวเลยนะคะก็ตามสเปคเนี่ยตามมาตรฐาน NEDC เนี่ยรุ่นพรีเมียมเนี่ยจะวิ่งได้567กิโลเมตรแล้วก็รุ่น All Wheel Drive Performance ที่อยู่กับเราเนี่ยจะวิ่งได้542กิโลเมตรเดี๋ยวยังไงวันนี้เราลองวิ่งทางไกลลองวิ่งจริงมาดูด้วยนะคะว่าวิ่งจริงระยะทางเขาได้เท่าไหร่สำหรับตัว All Wheel Drive Performance เนี่ยเรื่องความแรงเนี่ยเรียกได้ว่าให้มาแบบจุกๆเหลือๆเลยนะคะแรงบิดสูงสุดอยู่ที่690นิวตันเมตรให้แรงม้ามาที่530แรงม้าเรียกได้ว่าขึ้นเขานี่น่าจะสบายๆเลยนะคะอัตราเร่งจาก0ถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยสำหรับ All Wheel Drive เขาใช้เวลาแค่ 4.5 วินาทีและ Max Speed คันนี้นะคะให้มาที่225กิโลเมตรต่อชั่วโมงเรื่องของการชาร์จกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยรองรับการชาร์จ DC หรือก็คือชาร์จไวเนี่ยอยู่ที่150กิโลวัตต์นะคะก็จะเท่ากับรุ่น BYD Seal นะคะแล้วก็สำหรับการชาร์จช้าหรือชาร์จ AC เนี่ยรองรับที่11กิโลวัตต์คันนี้มีระบบ V2L ให้มาแล้วนะคะขอบคุณทางโชว์รูม BYD CG บางใหญ่มากๆเลยนะคะที่ให้เรานำรถมารีวิวให้ได้ชมกัน BYD CG เนี่ยเขามีบริการที่ครบครันเลยนะคะทั้งโชว์รูมศูนย์บริการศูนย์ซ่อมสีและตัวถังนะคะและตอนนี้ BYD CG เนี่ยมีทั้งหมด5สาขาแล้วนะคะก็คือที่บางใหญ่ลำลูกกาประดิษฐ์มนูธรรมรามคำแหงและก็สาขาที่เพิ่งเปิดใหม่ล่าสุดนะคะคือที่บางพูนพิเศษสำหรับลูกค้าที่ใช้บริการศูนย์ซ่อมสีและตัวถังที่ BYD CG บางใหญ่นะคะตอนนี้เนี่ยถ้าคุณเข้าไปซ่อมรถนะคะเขามีรถสำรองให้ใช้ระหว่างที่คุณรอซ่อมด้วยหากคุณกำลังสนใจรถ BYD อยากทดลองขับนะคะหรือไปใช้บริการศูนย์บริการศูนย์ซ่อมก็นึกถึง BYD CG ด้วยนะคะดีไซน์ภายนอกนะคะเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยออกแบบด้วยคอนเซปต์ Ocean Express โดยตัว X เนี่ยทำให้ด้านหน้าเนี่ยดูโดดเด่นแล้วก็มีพลังนะคะพร้อมกับโลโก้ BYD อยู่ตรงกลางรถแล้วก็เหนือป้ายทะเบียนนะคะนี้ก็จะมีตัวกล้องด้านหน้าดีไซน์ไฟหน้าคันนี้เนี่ยออกแบบมาได้โฉบเฉี่ยวเลยนะคะเป็นไฟหน้าแบบ W floating การออกแบบไฟหน้าเนี่ยออกแบบมาให้เรียบเนียนไปกับตัวรถและด้านใต้ไฟหน้านะคะตรงนี้ก็จะมีช่องลมนะคะออกแบบมาเพื่อ aerodynamic นะคะเพราะว่าลมเนี่ยเขาก็จะ flow จากตรงนี้แล้วก็มาออกที่บริเวณซุ้มล้อรุ่น All Wheel Drive Performance เนี่ยเขาจะให้ล้ออัลลอยมาขนาด20นิ้วนะคะตัวล้ออัลลอยเชื่อว่าสวยใช้ได้เลยนะคะแล้วก็โดดเด่นด้วยคาลิปเปอร์สีแดงตัวยางเนี่ยจะเป็น Michelin Pilot Sport EV ขนาด 245/45R20 ถ้าเป็นรุ่นพรีเมียมเนี่ยจะให้ล้อที่เป็นขนาด19นิ้วนะคะแล้วก็เหนือซุ้มล้อขึ้นมานะคะตรงนี้ก็จะมีเขียนว่า BYD Design ถัดมาที่กระจกมองข้างนะคะตรงนี้ก็จะมีกล้องนะคะแล้วก็มีสัญลักษณ์ NFC อยู่ตรงนี้นะคะก็คือคุณสามารถที่จะปลดล็อกตัวรถนะด้วย NFC แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีไฟด้วยนะคะที่จะส่องลงมาบนพื้น
ดีไซน์ของมือจับประตูคันนี้นะคะ จะดีไซน์ให้เรียบเนียนไปกับตัวประตูรถนะคะ เวลาที่เราจะปลดล็อกเนี่ย ตอนนี้มีกุญแจอยู่กับเชงแล้วนะคะ ก็แค่กดตัวแฮนเดิลประตูก็จะยื่นออกมานะคะ แล้วก็เวลาล็อกนะคะ ก็กดปุ่มง่ายๆแบบนี้เลย คันนี้นะคะหลังคาเนี่ยเป็น Panoramic Glass Roof แล้วก็ให้ม่านบังแดดไฟฟ้ามาด้วยเลยนะคะ อันเนี้ยก็ถือว่าดีเลยนะ เพราะว่าบางจังหวะในการใช้งานรถเนี่ยเราก็อยากจะปิดม่านนะคะเพื่อความเป็นส่วนตัวหรือว่าในโอกาสที่แดดมันแรงมันจ้ามากๆช่วงกลางวัน ก็สามารถที่จะกดปิดม่านบังแดดได้เลยนะคะล้อหลังกับล้อหน้าของรุ่น All Wheel Drive Performance เนี่ยเป็นยางไซส์เดียวกันนะคะ แต่ถ้าเป็นรุ่นพรีเมียมเนี่ยจะคนละไซส์นะคะสำหรับล้อหน้ากับล้อหลังแล้วก็จุดชาร์จรถเนี่ยของคันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ด้านหลังทางขวานะคะตรงนี้เนี่ยจะเห็นสัญลักษณ์ BYD กระพริบอยู่นะคะแล้วก็พร้อมกับแถบระดับเนี่ย3แถบนะคะอย่างตอนนี้เราเพิ่งชาร์จรถเต็ม 100% พอดีนะคะแถบสีเขียวก็เลยเต็มทั้ง3แถบเลยไฟท้ายเนี่ยดีไซน์เป็นเอกลักษณ์นะคะเวลาอยู่บนท้องถนนเนี่ยจดจำได้แน่ๆเลยนะก็เชงรู้สึกว่าดีไซน์นี้มันน่าจะเป็นเหมือนแบบหยดน้ำนะตามรุ่น Sea Lion แล้วก็ทางด้านขวามือนะคะมีตัวไอคอน BYD Sea Lion 7 พร้อมกับสัญลักษณ์นะคะ 4.5 second เพื่อบอกว่าเขาสามารถทำความเร่ง0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในแค่ 4.5 วินาทีแล้วก็มีโลโก้ BYD ใหญ่ๆเลยนะคะอยู่ตรงกลางด้านหลังรถคันนี้นะคะเวลาที่จะเปิดกระโปรงรถนะคะตรงนี้มีสัญลักษณ์บอกไว้อยู่แล้วนะคะก็เอามือกดเข้าไปนะคะเปิดด้วยระบบไฟฟ้านะคะนี่ก็สะดวกมากเลยด้านหลังเนี่ยพื้นที่เก็บของเนี่ยถือว่ากว้างขวางระดับหนึ่งนะคะไม่ได้กว้างขวางเวอร์แต่ว่าไม่แคบเลยนะคะเพราะว่าจะเห็นว่าเราวางถุงปูนไว้เนี่ยตรงเนี้ยพื้นที่ก็ยังเหลือนะถ้าเราวางกระเป๋าเดินทางไซส์ carry on เนี่ยถึงว่าด้านหลังก็ยังเหลืออีกนิดนึงด้วยแล้ววันนี้นะคะพี่ก๊อฟไม่พลาดที่จะแบกถุงปูนขึ้นรถมาด้วยนะคะด้านหลังนี่6ถุงแล้วก็ห้องโดยสารครึ่งหลังอีก4ถุงนะคะรวมเป็น10ถุงถุงละ20กิโลกรัมเพราะฉะนั้นน้ำหนักที่ใส่เพิ่มมานะคะก็คือ200กิโลกรัมอันนี้ก็เป็นการจำลองสถานการณ์นะคะว่าเราเดินทางกันเต็มคัน 4-5 คนเนี่ยแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานจริงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะแล้วก็ด้านใต้นี้นะคะสามารถเปิดลงไปได้ซึ่งอันเนี้ยก็จะมีช่องเก็บของนะคะตอนนี้เนี่ยก็จะมีเก็บพวก V2L คันนี้ให้มาเลยนะอันนี้ชอบมากเลยเรามีให้เรื่องของอุปกรณ์ปะยางนะคะพวกเสื้อสะท้อนแสงที่ใส่ในกรณีเกิดฉุกเฉินนะคะแล้วก็มี Portable Charger ให้มาด้วยอยู่ข้างใต้นี้นะคะด้านหลังนี่ให้ซับวูฟเวอร์มาใหญ่มากๆเลยนะคะ1ตำแหน่งแล้วก็มีลำโพงนะคะซ้ายขวาอย่างละตำแหน่งเป็น2จุดนะคะแล้วก็ตัวไฟนะคะส่องสว่างให้ทั้งด้านซ้ายขวาเลยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราต้องใช้บริเวณเก็บของด้านหลังช่วงกลางคืนเนี่ยก็น่าจะส่องสว่างเพียงพอเลยนะคะแล้วก็ทางด้านซ้ายนี้นะคะก็จะมีช่องตะข่ายให้เก็บของจุกจิกได้อีกนิดนึงด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาปิดกระโปรงหลังกันนะคะตรงนี้จะมี2ปุ่มนะคะก็คือปุ่มปิดกระโปรงหลังกับอีกปุ่มหนึ่งก็คือปิดและล็อกรถไปด้วยพร้อมกันเลยนะคะเดี๋ยวเราลองกดปิดกระโปรงหลังคันนี้เขาตอบสนองค่อนข้างเร็วนะคะตอนที่มาโดนไหล่เนี่ยก็คือเจ็บแค่นิดเดียวแล้วก็ยกขึ้นกลับไปเลยนะคะเดี๋ยวมาเปิดกระโปรงหน้ากันนะคะคันนี้เนี่ยในการเปิดกระโปรงหน้าเนี่ยคันโยกจะอยู่บริเวณที่นั่งของคนขับนะคะโยก2ครั้งนะคะแล้วก็เปิดขึ้นมาได้เลยของพื้นที่เก็บของนี่ก็ถือว่าลึกพอสมควรเลยความกว้างนี่ถือว่ามีจำกัดนะคะแต่ด้านยาวนี่ค่อนข้างยาวอยู่จะใส่สัมภาระตรงนี้ด้วยก็ได้นะคะในกรณีที่เราเดินทางกันเป็นครอบครัวแล้วก็พื้นที่ด้านหลังไม่พอก็มาใส่ตรงนี้ได้จุดใส่น้ำล้างกระจกเนี่ยจะอยู่ที่ทางขวามือมาปิดกระโปรงด้านหน้ากันนะคะแล้วก็โน้มลงมาได้อยู่นะคะสำหรับคนสูง152เซนขึ้นไปถือว่าไม่ยากนะคะแล้วก็พอมาอยู่ตรงนี้เราก็จะกดลงไปตรงกลางนะคะเรียบร้อยคันนี้ปิดง่ายมาก
และเนื่องจากเราได้รถนะคะมาจากโชว์รูม BYD CG บางใหญ่นะคะรอบนี้เราก็เลยจะขับช่วงกลางคืนนะคะเพราะว่าเรานำรถมารีวิวเนี่ยช่วงหลังโชว์รูมปิดให้บริการนะคะก็คือช่วงเย็นแล้วก็เดี๋ยวจะต้องนำรถไปคืนช่วงเช้านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ไม่ได้ไปเชียงใหม่นะจ๊ะแต่ว่าเข้าใจว่าทุกคนเนี่ยชอบดูการขับทางไกลอยากดูเรื่องของค่าการใช้พลังงานต่างๆยังไงวันนี้พี่ก๊อฟจัดให้นะคะแบกปูนมาแล้ว200กิโลแล้วก็สัญญาว่าคลิปนี้เนี่ยเดินทางหลัก100กิโลเมตรแน่นอนก่อนที่จะออกเดินทางนะคะฝากกดให้กำลังใจพวกเรานะคะด้วยการกดติดตามช่อง CG Go ค่ะกดไลค์คลิปนี้นะคะแล้วก็แชร์ให้กับคนที่คุณรักได้นะคะก่อนออกเดินทางดูที่หน้าจอรถนะครับด้านหน้าคนขับเนี่ยตอนที่เราชาร์จเต็ม 100% ระยะทางตรงนี้จะโชว์เป็น542กิโลเมตร NEDC ตามสเปคเลยนะครับซึ่งระยะทางตรงนี้เราสามารถปรับได้นะครับว่าจะให้โชว์542กิโลเมตรตามสเปคหรือว่าจะปรับให้โชว์เป็นไดนามิกนะครับตามการขับขี่ได้ด้วยมาดูที่แผนที่ของคันนี้นะครับที่แผนที่เนี่ยถ้าเรากดสัญลักษณ์ตรงนี้ก็จะมีพื้นที่บอกนะครับว่าแบตที่เรามีอยู่ตอนเนี้ยจะวิ่งไปได้ถึงประมาณไหนนะนี่แสดงว่าระยะทางนี้เขาน่าจะเผื่อมาแล้วนะครับสำหรับบริเวณสีเขียวๆเพราะว่าบนหน้าจอรถที่มันขึ้นโชว์อยู่ตอนเนี้ยบอกว่า542กิโลเมตรแต่ตากเนี่ยตรงนี้มันประมาณ410กิโลเมตรนะครับโชว์ว่าวิ่งไปไม่ถึงแสดงว่าพื้นที่เขียวๆเนี่ยก็ไว้ใจได้อยู่นะครับคิดว่าถ้าเราขับแล้วแบตเหลือน้อยลงเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้มันก็จะแคบลงมานะครับหากว่าเราขับเร็วกว่าที่เขาประเมินไว้แล้วก็เดี๋ยวเราลองกดกลับมานะครับแล้วก็มาดูที่รูปนี้สถานีชาร์จก็จะมีแสดงตัวสถานีชาร์จที่อยู่ใกล้ๆนะครับนี่รอบๆก็กดดูได้เลยแล้วก็เดี๋ยวผมลองกดนำทางดูนะครับกดนำทางไปที่ Moose Hotel เชียงใหม่ซึ่งวันนี้ไม่ได้ไปนะลองกดนำทางให้ดูนะครับนี่เวลาที่กดนำทางนะครับตรงนี้ตั้งเป็นเป้าหมายเขาก็จะบอกด้วยนะครับว่าระยะทาง693กิโลเมตรเนี่ยใช้เวลา8ชั่วโมง33นาทีซึ่งบอกตรงนี้ไว้ด้วยว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันไม่พอที่จะไปถึงแล้วก็มันจะมีรูปบวกแล้วก็เป็นรูปชาร์จไฟอยู่ตรงนี้นะครับปึ๊บเรากดลงไปเขาหาสถานีชาร์จระหว่างทางให้เราด้วยนะครับซึ่ง418กิโลเมตรผมเข้าใจว่าเป็น Elex ตรงที่ตากนะครับนี่ตรงจุดนี้พอดีเลย418กิโลเมตรเป็นตู้125กิโลวัตต์นะครับที่อยู่ก่อนที่จะเข้าไปที่ตากแล้วก็กดนำทางโปรดปฏิบัติตามกฎจราจรเลี้ยวขวาตรงนี้ก็มีสัญลักษณ์บอกเราด้วยนะครับเวลาถึงแยกถึงอะไรจะให้เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายก็มีบอกถือว่าแผนที่ทำมาดีนะครับเมื่อกี้ตอนที่เรากดให้หาสถานีชาร์จก็เพิ่มเข้ามาให้เร็วเลยนะไม่ต้องรอโหลดนานในคันนี้จะมีทริป A ทริป B เราสามารถกดเลือกได้จากตำแหน่งตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูกด1ทีตรงนี้เป็นทริป A ขึ้นมากดอีก1ทีเป็นทริป B แล้วก็อีก1ทีเนี่ยจะเป็นโอโดมิเตอร์นะครับระยะทางทั้งหมดตั้งแต่ออกมาจากโรงงานตอนนี้อยู่ที่ 2,008 กิโลเมตรแล้วก็เลข0กิโลวัตต์ตรงนี้จะเป็นการใช้พลังงานนะครับเวลาเราเหยียบคันเร่งก็จะเป็นตัวเลขเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเวลาที่เหยียบเบรกแล้วรีเจนไฟเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นค่าติดลบนะครับเทียบความเร็วบนหน้าจอกับ GPS นะครับที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงบน GPS เนี่ยอยู่97กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับระหว่างที่เราใช้แผนที่นำทางเนี่ยก็จะมีรูปจำลองขึ้นมาให้เราดูด้วยนะครับว่าให้ออกไปทางซ้ายแต่คราวนี้ผมจะวิ่งไปจนสุดโทเวย์นะครับก็ไม่ได้เลี้ยวออกตามที่เขาแนะนำนะที่ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงบน GPS เนี่ยจะอยู่ที่118กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตอนนี้ขับมาถึงตลาดไทยแล้วนะครับและแบตเตอรี่เนี่ยเหลืออยู่ 90% พอดีระยะทางที่เราขับมาตอนนี้ก็ 45.9 กิโลเมตรก็46กิโลเมตรพอดีนะครับ 10% แรกเนี่ยถ้าหารออกมาต่อเปอร์เซ็นต์นี้วิ่งได้ประมาณ 4.6 กิโลเมตรต่อ 1% นะครับก็ช่วงบนโทเวย์เนี่ยเราใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ100ถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงตอนนี้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานสำหรับ50กิโลเมตรที่ผ่านมานะครับจะอยู่ที่ 18.7 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรสำหรับคันเนี้ย
การดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยเขาจะโชว์เป็นเฉพาะ50กิโลเมตรที่ผ่านมานะครับตัวกราฟการใช้พลังงานนะครับก็จะอยู่ทางด้านนี้เดี๋ยวช่วงที่จะทดสอบการใช้พลังงานเนี่ยเราต้องขับเป็นระยะทางถึง50กิโลเมตรกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเวลาทดสอบกับ BYD ก็หวังว่าวันนี้รถจะไม่เยอะมากนะครับวันนี้วันที่25ธันวาคมช่วงรังสิตนี้รถก็เคลื่อนตัวได้เรื่อยๆนะยังไม่ได้มีจราจรติดขัดนะครับแล้วก็ค่าเฉลี่ยที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยมันเป็นค่าเฉลี่ยของระยะทาง 2,055 กิโลเมตรนะครับอยู่ที่ 18.2 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 100 กิโลเมตรก็จะดูได้แค่ 2 อย่างนะครับสำหรับค่าเฉลี่ยคือค่าเฉลี่ยสำหรับ50กิโลเมตรที่ผ่านมาแล้วก็ค่าเฉลี่ยของระยะทางทั้งหมดตั้งแต่ออกจากโรงงานนะครับตอนนี้ก็เลี้ยวมาบนถนนสายเอเชียแล้วนะครับนี่3:40ดูจากรถด้านหน้าแล้วก็ไม่น้อยเลยนะวันนี้แล้วเดี๋ยวที่เราจะต้องทดสอบค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับคิดว่าที่ความเร็ว80เนี่ยไม่น่าจะยากสักเท่าไหร่นะแต่ความเร็วสูงกว่านั้นเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะทดลองได้หรือเปล่านะครับถ้ารถเยอะๆอย่างนี้พอเราเซตความเร็วไว้ระดับ100เนี่ยบางทีก็ต้องคอยชะลออยู่เรื่อยๆก็เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่าสภาพการจราจรจะเป็นใจสักขนาดไหนถ้าไม่ได้ก็อาจจะต้องดูจากระยะทางที่เราวิ่งไปทั้งหมดแล้วก็ดูว่าแบตเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับนี่เดี๋ยวเราจะแวะปั๊มปตทกันก่อนนะครับต้องคำนวณเวลาให้ดีด้วยนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าเราจะต้องขับรถกลับไปคืนที่ศูนย์ช่วง 8-9 โมงนะครับเผื่อเวลาให้กลับไปแล้วยังพอเหลือเวลาได้นอนสักนิดหน่อยนะแผน A ก็คือเสร็จตี 3 ตี 4แผน ใช่ B ก็คือเสร็จเช้าแล้วคืนรถเลย ถ้าเสร็จเช้าแล้วคืนรถนี่น่าจะสถิติใหม่แฮงเลย นี่ยังไม่ได้รีวิวจุดอื่นๆนะครับต้องบอกว่าอันนี้อาจจะเป็นรีวิวแบบไม่ได้ฟูลรีวิวนะครับแต่ก็จะทำเต็มที่นะคะภายใต้เวลาที่เรามีระหว่างที่แวะปั๊มผมให้ดูค่าคาร์บอนไดออกไซด์ภายในห้องโดยสารนะครับตอนนี้อยู่ที่ 2,067 ppm ซึ่งดูที่ตรงนี้นะตอนนี้มันยังเป็นรูปอากาศหมุนเวียนภายในรถนะครับเวลาที่ขับทางไกลเนี่ยผมแนะนำเลยนะให้ลองกดตรงนี้นะครับรับอากาศจากภายนอกเข้ามาในรถตรงนี้จะช่วยให้ลดค่าคาร์บอนไดออกไซด์สะสมภายในห้องโดยสารได้นะครับเวลาขับทางไกลนานๆเนี่ยถ้าค่าตัวนี้สะสมขึ้นไปถึง 3,000 4,000 เนี่ยมันจะทำให้เราขับรถไปแล้วก็เริ่มรู้สึกง่วงนอนนะครับยิ่งนั่งกันในรถไปหลายๆคนเนี่ยจะรู้สึกได้ชัดเจนทันทีแล้วก็คันนี้นะครับเวลาที่เราจอดรถอยู่กับที่เนี่ยระบบของเขาก็จะมีที่ตรงนี้นะครับมาดูที่การตั้งค่ารถยนต์แล้วก็มาที่แถบ A/C นะครับเขาจะมีตั้งค่าหมุนเวียนอากาศภายในโดยอัตโนมัติเมื่อจอดรถก็คือเวลาที่เราจอดรถเนี่ยเนื่องจากมันจะมีมลพิษรอบๆนะครับที่รถคันข้างๆอาจจะไม่ได้ดับรถหรือเราขับในเมืองที่ความเร็วต่ำๆเนี่ยมันจะมีพวกมลพิษเข้ามานะครับเขาก็จะปรับเปลี่ยนให้มันเป็นอากาศหมุนเวียนภายในอัตโนมัติให้นะครับแต่ถ้าเวลาที่เราขับความเร็วสูงเนี่ยเวลาที่เราเซตให้มันเป็นรับอากาศจากภายนอกเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มรับอากาศภายนอกเข้ามาแล้วก็มันจะช่วยให้ลดค่าคาร์บอนไดออกไซด์ลงนะครับตอนนี้ระหว่างที่เราจอดอยู่เนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเป็น 2,300 ละตอนนี้ขับมาได้101กิโลเมตรนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 80% พอดีใช้แบตเตอรี่ไปแล้ว 20% นะครับก็ถือว่าที่เราขับมาก่อนหน้าเนี่ยแบตเตอรี่ 1% จะวิ่งได้ประมาณ5กิโลเมตรนะครับซึ่งถ้าจะเป็น 1% วิ่งได้5กิโลเมตรเนี่ยต้องใช้ความเร็วอยู่ประมาณสัก80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็อันนี้เป็นค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานแบบที่บรรทุกน้ำหนักมาเพิ่มแล้ว200กิโลกรัมนะครับรถคันนี้น้ำหนักเปล่าๆเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ 2.3 ตันก็ถือว่าหนักพอสมควรเลยนะครับเป็น Dual Motor แล้วก็ระหว่างนี้กำลังทดสอบการใช้พลังงานที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ด้วยนะครับจะเห็นว่าตอนนี้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานลดลงมาเหลืออยู่15กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรนะครับสำหรับระยะทางที่ผ่านมา50กิโลเมตรแต่ว่าตอนนี้เรายังขับไม่ถึง50กิโลนะครับขับมาแล้วประมาณเกือบ40กิโลเมตรนะครับก็เดี๋ยวจะวิ่งให้มันได้50กิโลเมตรนะครับถ้าดูจากกราฟเนี่ยคร่าวๆเนี่ย
ตัวค่าเฉลี่ยผมสังเกตว่ามันจะอยู่ต่ำกว่า15เล็กน้อยนะนี่คือพยายามขับความเร็วนี้ให้ได้นะครับเพราะว่าวันเนี้ยรถถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับก็เดินทางไปทางเหนือกันนะครับระหว่างนี้ผมจะถ่ายให้ดูที่ Head Up Display นะครับที่มุมด้านบนซ้ายที่เห็นอยู่จะมีเขียนว่า 1.7 กิโลเมตรอันนี้ก็โชว์เพราะว่าเรากดนำทางไว้ด้วยนะครับก็จะบอกว่าให้ตรงไปอีก 1.6 กิโลเมตรแล้วเดี๋ยวเขาก็จะบอกต่อนะครับว่าอาจจะให้เลี้ยวหรือให้ตรงไปต่ออีกสักเท่าไหร่ก็จะตามที่เรากดนำทางไว้แล้วก็จะมีที่เห็นเป็นสัญลักษณ์นะครับให้ขับตรงไปตรงนี้ก็จะเป็นแอนิเมชันถ้าเวลาเป็นเราจะต้องเลี้ยวก็จะเป็นลูกศรชี้เลี้ยวไปทางซ้ายทางขวาตัวเลข120กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็เป็นวงกลมสีแดงๆอันนั้นก็คือเป็นสปีดลิมิตของถนนเส้นนี้นะครับที่120กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ผมเซต Adaptive Cruise Control บวกกับ Intelligent Cruise Control ไว้ที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ตรงกลางก็จะเป็นความเร็วที่เราใช้อยู่ณขณะนี้นะครับ80กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้านขวาถัดมาจากความเร็วนะครับที่เห็นอยู่อันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าตอนนี้เรากดใช้ Adaptive Cruise Control ร่วมกันกับ ICC นะครับก็คือ Lane Centering นั่นเองของ BYD เนี่ยเขาจะเรียกว่า Intelligent Cruise Control นะครับใช้ Adaptive Cruise Control ร่วมกับ Lane Centering ควบคุมรถให้อยู่กลางเลนแล้วก็แปรผันความเร็วตามคันด้านหน้านะครับเวลาที่ใช้งานเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแต่ถ้ากดยกเลิกการใช้งานจะเปลี่ยนเป็นสีขาวถัดไปเนี่ยก็จะเป็นเลนคีปนะครับที่เห็นเป็นรูปรถอยู่กลางเลนอันนี้ก็เปิดใช้งานตัวเลนคีปไว้ด้วยเมื่อกี้ตอนที่รถวิ่งมาจุด blind spot เนี่ยเราจะเห็นขึ้นมานะครับเนี่ยสีส้มๆเป็นรูปรถทั้งด้านขวาแล้วก็มีทั้งด้านซ้ายด้วยนะครับอันนี้มันจะมีรถมาทางด้านขวาอันนี้ซ้ายมือก็โชว์ขึ้นมาด้วยคู่กันนะครับทีนี้มาดูที่บนหน้าจอนะครับอันนี้ก็จะมี blind spot เขาจะเป็น animation นะครับสีแดงๆทางด้านท้ายรถของเรามีทางด้านขวาถ้ามีรถทางด้านซ้ายเข้ามาก็จะโชว์ทั้ง2ด้านเลยนะทั้งขวาแล้วก็ซ้ายนะครับในรูปกราฟิกบนหน้าจอเนี่ยเราก็จะเห็นรูปรถที่เขาจำลองขึ้นมานะครับเวลาที่ขับมาทางด้านหน้ารถของเราเพราะว่าเขาใช้กล้องที่อยู่ทางด้านหน้านะครับถ่ายภาพมาแล้วก็จำลองขึ้นมานะครับด้านไกลๆนู้นก็จะเห็นรถที่เขาจับความเร็วตามอยู่นะตอนนี้เราใช้ Adaptive Cruise Control นะครับก็จะเป็นสีฟ้าๆอยู่ด้านหน้าสำหรับพวงมาลัยของคันนี้นะครับถ้าเราจับไว้นิ่งเกินเนี่ยเขาก็จะไม่รู้นะว่าเราจับพวงมาลัยอยู่ต้องคอยขยับนิดนึงนะเมื่อกี้ที่เห็นมันโชว์ขึ้นมาเนี่ยผมก็จับพวงมาลัยอยู่นะครับตอนนี้ทดสอบใช้ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาครบระยะ50กิโลเมตรแล้วนะครับแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานของที่ความเร็ว80เนี่ยจะอยู่ที่ 14.2 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรนะครับถ้าเราเอาค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยไปหารกับขนาดของแบตเตอรี่เอาเป็นว่าสัก80กิโลวัตต์ชั่วโมงก็ได้นะครับคันนี้สเปคมันคือ 82.5 เราเอา80เนี่ยมาหารกับ 14.2 มันจะได้ระยะทางประมาณ560กิโลเมตรเลยนะครับก็ระยะทางมากกว่าที่เคลมนะครับถ้าเราใช้ความเร็วที่80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ขนาดว่าบรรทุกน้ำหนักมาด้วย200กิโลกรัมแล้วนะครับมาดูที่กราฟการใช้พลังงานนะเนี่ยผมพยายามขับให้มันนิ่งที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับก็อาจจะมีบางช่วงที่มีเร่งขึ้นนิดหน่อยนะครับช่วงที่ต้องแซงแล้วก็ช่วงขึ้นลงสะพานจริงๆแล้วเวลาที่เราขับทางเรียบๆอย่างนี้นะครับถึงแม้จะบรรทุกน้ำหนักมา200กิโลกรัมถ้าเราขับความเร็วนิ่งๆเนี่ยการใช้พลังงานก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับกับการที่เราขับคนเดียวเพราะว่ารถทำความเร็วคงที่ไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราเร่งแล้วก็เบรกเร่งแล้วก็เบรกแบบนั้นน่ะมันจะใช้พลังงานต่างกันนะครับพอเวลาที่รถหนักแล้วเราต้องเร่งใหม่เนี่ยจะต้องใช้พลังงานมากกว่าน้ำหนักเบาๆนะครับหรือว่าเวลาที่เราขับไปทางเหนือขึ้นเขาขึ้นเนินนะครับน้ำหนักน้อยกับน้ำหนักเยอะตรงนั้นน่ะจะเห็นการใช้พลังงานที่ต่างกันชัดเจนกว่านี้นะครับอันนี้ที่ผมทดสอบให้ดูเมื่อกี้ที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงผมคิดว่าถ้าขับคนเดียวหรือ2คนเนี่ยบนทางเรียบแบบนี้นะครับการใช้พลังงานเนี่ยก็ไม่ได้ต่างจากที่เห็นบนหน้าจอเมื่อกี้นะครับอยู่ที่ 14.2 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรทีนี้มาดูที่หน้าจอกลางนะครับหน้าการจัดการพลังงานเนี่ยระหว่างที่ใช้ความเร็ว80อยู่เนี่ยจะเห็นว่า
มอเตอร์ทั้งหน้าและหลังเนี่ยทำงานอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้ผมจะขับอยู่ในโหมด Eco นะก็สอดคล้องกับการใช้พลังงานนะครับที่อยู่ที่14กิโลวัตต์/ต่อ100กิโลเมตรซึ่งถ้าดูแล้วมันอาจจะเยอะกว่าในรถรุ่นอื่นที่เป็น Dual Motor เหมือนกันแต่บางรุ่นเนี่ยเวลาที่เราขับในโหมด Eco นะครับเขาจะให้มอเตอร์เนี่ยทำงานแค่ตัวเดียวมันก็ทำให้การใช้พลังงานเนี่ยต่ำกว่านี้นะครับแต่คันนี้ดูแล้วเขาจะทำงาน2มอเตอร์อยู่ตลอดเวลาเลยเมื่อกี้เราก็ทดสอบความเร็ว80ไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ด้วยสภาพจราจรวันนี้กับรถ BYD เนี่ยที่ต้องทดสอบถึง50กิโลเมตรถึงจะดูค่าเฉลี่ยได้นะครับทีนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นเซตความเร็วไว้ที่120แล้วก็ขับตามสภาพการจราจรเลยนะครับอย่างเช่นตอนนี้ก็อยู่ที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ขึ้นอยู่กับคันหน้าเขาเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราขับให้ได้ระยะ50กิโลเมตรมาดูค่าเฉลี่ยการใช้งานแบบเหมือนที่เราขับจริงเลยเนี่ยผมเซตไว้120ถ้ามีรถอยู่ด้านหน้าเราก็ต้องชะลอตามนะครับดูว่าค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยจะอยู่สักเท่าไหร่หลังจากที่เซต Adaptive Cruise Control ไว้ที่ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยตอนนี้เราขับมาได้ระยะทาง50กิโลเมตรแล้วนะครับแล้วก็ความเร็วเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่97กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 17.5 กิโลวัตต์/ต่อ100กิโลเมตรนะครับก็อันนี้น่าจะเป็นค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานของความเร็วประมาณสัก100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพราะว่าเราได้ค่าเฉลี่ยออกมาที่97กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้ก็เป็นใกล้เคียงกับการใช้งานจริงเลยนะครับระหว่างที่ขับมาเนี่ยก็มีรถคันด้านหน้าที่เขาขับช้าบ้างเร็วบ้างก็มีช่วงที่ใช้ความเร็ว90ความเร็ว100แล้วก็ความเร็ว120แล้วแต่ช่วงถนนนะครับเนี่ยถ้าเป็นช่วงโล่งๆเราก็ใช้ความเร็ว120ได้บ้างนะครับหากดูจากค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับที่มันจะอยู่ประมาณสัก17กว่าผมตีว่าเป็น18กิโลวัตต์/ต่อ100กิโลเมตรไปเลยก็ได้นะครับปัดขึ้นหน่อยแล้วก็ถ้าเราใช้ความเร็วอยู่ประมาณนี้นะประมาณ90ถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยสลับกันไปเอาค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับที่18เนี่ยไปหารกับสัก80ก็ได้ตัดไอ้ 2.5 นั้นออกไปกันนะครับเราเผื่อไว้ก็จะวิ่งได้สักประมาณ400กว่ากิโลเมตรนะครับก็คิดว่าสามารถขับจากกรุงเทพแล้วก็ไปชาร์จที่ตากได้เลยนะครับแต่ว่าแบตอาจจะเหลือน้อยสักหน่อยนะถ้าดูจากการใช้พลังงานแล้วนะครับอาจจะเหลือสักประมาณแถว 10% ตอนนี้ขับมาได้200กิโลเมตรนะครับแล้วก็แบตเราใช้ไปแล้ว 41% เหลืออยู่ 59% ซึ่งที่เราขับมาเนี่ยก็จะมีช่วงที่ใช้ความเร็วอยู่80กิโลเมตรต่อชั่วโมงสักประมาณ50กว่ากิโลเมตรนะครับอันนี้ถ้าผมคำนวณแบบคร่าวๆนะครับถ้าเราขับไปถึงที่ตากเลยเนี่ยผมว่าแบตน่าจะต้องได้ลุ้นเหมือนกันนะเพราะว่านี่ขนาดมีช่วงที่เราใช้ความเร็วต่ำมาด้วยนะครับ 41% เนี่ยยังขับมาได้200กิโลเมตรถ้าเราเทียบกับขับต่อไปเนี่ยเราจะต้องใช้ความเร็วสูงขึ้นนะครับเพราะรถมันจะไม่เยอะขนาดนี้เช่นใช้ความเร็วสักประมาณ110ไปอีกสัก200กิโลเมตรเนี่ยมันจะลุ้นมากๆเลยนะครับอาจจะไปถึงตากแล้วแบตเหลือต่ำกว่า 10% เลยนะถ้าใช้ความเร็วระดับ110ขึ้นไปนะครับตอนนี้มาถึงปั๊มเชลที่นครสวรรค์แล้วนะครับช่วงหลังเนี่ยผมขับเองนะครับโดยไม่ได้ใช้ Adaptive Cruise Control แต่ก็จะใช้ความเร็วไม่เกิน120กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยตอนนี้มันขึ้นมาอยู่ประมาณ19ถึง20กิโลวัตต์/ต่อ100กิโลเมตรนะครับก็ถ้าเราใช้ความเร็วมากกว่า100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยไปไม่ถึงที่ตากแน่ๆนะครับเพราะว่าถ้ามันกินไฟระดับ20เนี่ยแล้วเราเอาหารกับขนาดของแบตเตอรี่ที่80กิโลวัตต์/ต่อ100กิโลเมตรนะครับคือคิดเป็นตัวเลขกลมๆเลยเป็น80ถึงแม้จะเป็น82ก็ตามมันจะลุ้นมากๆเลยก็วันนี้ผมจะขับมาถึงแค่ที่นี่นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะกลับกรุงเทพแล้วนะครับนี่เราขับมาถึงจุดนี้ระยะทาง222กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลือ 53% นะครับระยะทางจากเซ็นทรัลพระราม 3มาถึงปั๊มเชลที่นครสวรรค์นี้นะครับ222กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลือ 53% แล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน50กิโลเมตรที่ผ่านมานะครับช่วงหลังเนี่ยผมใช้ความเร็ว110 120
ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยมันขึ้นมาแถวๆ19ถึง20กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรเลยนะครับซึ่งถ้าเราเอาหารกับความจุของแบตเตอรี่ที่ผมบอกว่า80ถึง82เนี่ยมันจะพอดีกันเลยนะครับกับระยะ400กิโลเมตรซึ่งถ้าใช้ความเร็วมากกว่า100กิโลเมตรขึ้นไปเนี่ยผมว่าน่าจะไปไม่ถึงจังหวัดตากนะครับมันจะลุ้นมากๆเลยแต่ถ้าใช้ความเร็วอยู่ช่วง80ถึง100เนี่ยเท่าที่ดูจากการใช้พลังงานก่อนหน้านี้นะครับอยู่ที่ประมาณ15ถึง18เนี่ยอันนั้นผมว่าไปถึงนะครับแวะเข้าห้องน้ำเรียบร้อยนะครับก่อนที่เราจะขับกลับไปที่กรุงเทพนะที่ปั๊มนี้ยังไม่ได้ชาร์จนะครับแบตเราเหลือตั้ง 53% สำหรับสเปคการชาร์จเนี่ยจะรับได้150กิโลวัตต์ต้องแบตเตอรี่ต่ำกว่า 54% ลงไปนะครับก็จะเหมือนกับ BYD Seal Premium แล้วก็ Performance เลยที่ปั๊มเชลจุดเมื่อกี้นะครับที่มันมีที่ชาร์จ180กิโลวัตต์เนี่ยถ้าเราออกมาแล้วเราจะขับกลับกรุงเทพนะครับตรงบริเวณแยกเนี่ยให้เราเลี้ยวซ้ายไปนะครับแล้วก็ไปกลับรถด้านซ้ายนี้นะครับคือถ้าขับตรงไปเนี่ยจุดกลับรถมันจะต้องไปอีกไกลมากเลยนะเราขับเลี้ยวมาทางนี้นะครับแล้วก็หาจุดกลับรถรอไฟเขียวแล้วก็เลี้ยวขวาไปได้เลยพอเรากลับรถมาปุ๊บเรารอแค่ไฟแดงตรงนี้แล้วก็เลี้ยวขวาขับกลับกรุงเทพได้เลยนะครับผมเคยขับตรงไปเพื่อไปหาจุดกลับรถเนี่ยต้องไปไกลมากเลยนะบริเวณที่ขับอยู่ตอนนี้เป็นช่วงถนนที่มืดพอดีนะครับให้ได้ดูแสงไฟหน้านะไฟหน้าคันนี้ผมก็ดูแล้วก็ดูสว่างดีอยู่นะครับแต่ว่าพอเรามองไปแล้วเนี่ยมันจะมีคือเราจะเห็นเป็นเส้นๆโค้งๆเลยนะก็ดูแปลกๆนิดนึงนะครับโดยรวมเนี่ยความสว่างก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับคราวนี้เราไม่ได้ไปเทสช่วงที่มันแบบมืดสนิทเลยนะแต่เท่าที่ดูจากความสว่างถือว่าใช้ได้นะครับไม่น่าจะมีปัญหาเวลาที่เราเดินทางไกลแล้วก็เนื่องจากบริเวณนี้มันมีรถเยอะนะครับก็ไม่ได้ลองการทำงานของไฟสูงอัตโนมัตินะครับว่าเป็นยังไงบ้างแสงสว่างของไฟหน้าที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือแบบกระจกใสๆเลยนะครับรถที่เราเอามาทดสอบเนี่ยไม่ได้ติดฟิล์มมาด้วยนะก็ผมว่าถ้าจะติดฟิล์มเนี่ยถ้าสักไม่เกิน 60% เนี่ยผมว่ากำลังโอเคนะครับ 40-60% ดูจากแสงตรงนี้ถ้าติดเข้มมากเนี่ยอาจจะดรอปความสว่างลงไปพอสมควรนะครับแวะด่านชั่งน้ำหนักนะครับน้ำหนักรวมอยู่ที่ 2,710 กิโลกรัมนะครับแวะมาลองชาร์จตู้ eVolt ที่เป็น150กิโลวัตต์นะครับตู้นี้จะตั้งอยู่ในปั๊ม Caltex ปั๊มที่เราแวะตอนนี้นี่เป็นที่อำเภอชัยโยนะครับที่ปั๊ม Caltex นี้นะครับชื่อว่า Caltex สาขาประเสริฐชัยโยระยะทางที่เราขับทั้งหมดนะครับจากเซ็นทรัลพระราม3ไปถึงเชลนครสวรรค์แล้วก็ขับมาตรงจุดเนี้ย331กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลืออยู่ 22% นะครับช่วงหลังที่ผมลองใช้ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเรามาดูที่กราฟกันนะครับค่าเฉลี่ยพลังงานเนี่ยจะอยู่ประมาณ 21-23 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรนะครับพอเราใช้ความเร็วอยู่ประมาณ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันก็จะมีช่วงที่ต้องชะลอความเร็วเวลามีรถอยู่ด้านหน้านะครับแต่ช่วงเนี้ยจะเป็นความเร็วประมาณ110-120นะครับที่ความเร็ว120เนี่ยพอค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ประมาณ21-23นะครับ
ถ้าเราเอาไปหารกับความจุของแบตเตอรี่ที่ 82.5 เนี่ยมันก็จะวิ่งได้อยู่ประมาณ300 กว่ากิโลเมตรนะครับถ้าเราเอาสัก23นะครับหารกับ80เนี่ยมันก็จะได้ประมาณ340กิโลเมตรก็ตีว่าวิ่งได้สัก300ถึง350กิโลเมตรนะครับสำหรับความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งจะต้องเป็นการวิ่งแบบแบตเกลี้ยงเลยนะครับแต่ถ้าเราวิ่งแบบเหลือๆหน่อยคิดว่าสัก300กิโลเมตรแล้วก็หาที่ชาร์จนะครับถ้าขับความเร็วระดับ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็คันนี้ถึงแม้จะมีทริป A ทริป B นะครับแต่เขาไม่ได้บอกว่าค่าเฉลี่ยรวมที่เราวิ่งมา331กิโลเมตรเนี่ยมันใช้เท่าไหร่นะครับแต่เขาจะบอกตอนที่เรากดดับเครื่องนะครับมันจะมีระยะทางแล้วก็ปริมาณไฟที่ใช้บอกตั้งแต่ขับมาเนี่ยผมยังไม่ได้กดดับเครื่องเลยนะเดี๋ยวผมจะลองกดดับเครื่องให้ดูนะครับเพราะว่าตอนนี้แบตเราก็เหลือ 22% แล้วไม่ต้องจับไปถึงกรุงเทพแล้วนะครับผมลองกดดับเครื่องระยะทาง333กิโลเมตรใช้ไฟไป64กิโลวัตต์เอาร์นะครับปริมาณไฟที่เราใช้ไปสำหรับระยะทาง333กิโลเมตรอยู่ที่64กิโลวัตต์เอาร์หรือ 64,000 วัตต์เอาร์นะครับเราเอาหารกับ333กิโลเมตรก็ได้ค่าเฉลี่ยที่192วัตต์เอาร์ต่อกิโลเมตรหรือ 19.2 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับอันนี้ก็เป็นความเร็วที่ใช้ตั้งแต่80จนถึงช่วงหลังที่เราขับ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราเริ่มชาร์จที่แบตเตอรี่ 22% นะครับตอนนี้กำลังไฟขึ้นมาที่143กิโลวัตต์ตู้นี้เขาไม่มีบอกแรงดันไฟนะครับกระแสไฟก็ไม่มีบอกนะผมลองกดดูกันนะครับบอกแค่กิโลวัตต์นะครับตอนนี้ชาร์จอยู่ที่143กิโลวัตต์สเปคของตู้นี้คือ150กิโลวัตต์นะครับแล้วก็ผมดูรอบๆตู้แล้วเนี่ยไม่เห็นมีเพจบอกนะครับว่าจ่ายสูงสุดที่กี่แอมป์นะครับสำหรับ evo นะครับวิธีใช้งานเนี่ยเราก็กดเข้าไปที่ตำแหน่งตู้ชาร์จนะครับก็จะมีบอกนะครับว่าหัวเนี่ยเบอร์อะไรที่ตู้จะมีเขียนบอกนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆเขาจะมีตัวเลขบอกอยู่นะครับเหมือนกับเวลาที่เราไปชาร์จ AC ในกรุงเทพนะครับที่เป็นของ evo เราก็เลือกเลยนะว่าอย่างเช่นที่ผมชาร์จอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นเบอร์235689นะครับแล้วก็กดเข้าไปแล้วก็เขาก็จะมีแถบให้ลูดเพื่อทำการชาร์จก็ใช้งานง่ายดีนะครับไม่ได้ยากเลยค่าชาร์จก็จะอยู่ที่หน่วยละ 7.5 บาทเราใช้เวลาชาร์จมา6นาที45วินาทีนะครับชาร์จจากแบตเตอรี่22ขึ้นมาที่ 39% แล้วก็กดเข้าไปดูนะตอนนี้กำลังไฟก็ยังอยู่ที่143กิโลวัตต์นะครับมาดูที่หน้าจอรถนะครับตอนนี้ก็โชว์อยู่ใกล้เคียงกับบนตู้เลยนะครับ142.9 กิโลวัตต์ช่วง 54-55% เนี่ยจริงๆแล้วมันจะต้องรับได้อยู่ประมาณ120กิโลวัตต์นะครับเนี่ยดรอปลงไปเหลือ90กิโลวัตต์ละอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับดรอปเร็วมากเลยทั้งที่เราชาร์จมาจากแค่ 22% นะครับไม่ได้ชาร์จมาต่ำกว่านี้นะอากาศภายนอกก็ไม่ได้ร้อนด้วยนะตอนนี้ที่ 65% นะครับกำลังไฟเหลือแค่64กิโลวัตต์ซึ่งมันต่ำกว่าที่ควรจะเป็นนะครับตอนที่ผมเคยชาร์จกับซีลนะครับ 65% เนี่ยมันจะได้ที่80กิโลวัตต์อยู่นะครับเดี๋ยวผมชาร์จแค่20นาทีนี้ก็พอนะครับไว้ไปลองชาร์จใหม่อีกทีหนึ่งนะเราใช้เวลาชาร์จมาเกือบ21นาทีนะครับจากแบตเตอรี่22ขึ้นมาที่ 66% ก็ได้เพิ่มมา 44% แล้วก็วิธีกดหยุดชาร์จก็แค่สไลด์นะครับตัวหัวชาร์จนี่ก็ถอดออกมาเก็บได้เลยที่พอร์ตชาร์จเนี่ยคันนี้เป็นแค่ฝาเปิดตรง
ช่องนี้นะครับถ้าเราชาร์จ AC เนี่ยก็ไม่ต้องเปิดเลยนะเสียบเข้าตรงนี้ได้เลยแต่พอจะชาร์จ DC เนี่ยเปิดแค่ตรงข้างล่างนี้ขึ้นมาก็สะดวกดีนะครับไม่ต้องเป็นจุกพลาสติกดึงออกแล้วก็เอาหลบอันนี้ปิดอย่างนี้ก็เสร็จละแล้วก็ตอนนี้แบตเตอรี่เรามี 66% ไฟติดอยู่สีเขียวๆนี่2ดวงนะครับดวงที่3นี่ยังไม่ติดวัดค่าความดังเสียงภายในห้องโดยสารที่ความเร็ว100ถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเสียงในห้องโดยสารเนี่ยถือว่าเงียบดีอยู่นะครับแต่ว่าเราจะได้ยินเสียงลมที่พัดผ่านกระจกด้านข้างเนี่ยที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยจะเริ่มได้ยินเสียงของลมที่พัดผ่านกระจกมองข้างแล้วสำหรับกระจกคู่หน้านะครับฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารเนี่ยจะเป็นกระจก2ชั้นส่วนกระจกผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยเป็นกระจกธรรมดานะครับไม่ได้เป็นกระจกอะคูสติกเหมือนคู่หน้าลองมาชาร์จกับตู้ Elex 150 กิโลวัตต์บ้างนะครับเนี่ยพอเราชาร์จกับตู้ Elex เนี่ยที่แบตเตอรี่ 48% เนี่ยกำลังไฟขึ้นมาที่ 148 กิโลวัตต์ก็แทบจะเต็มสเปคของรถคันนี้ที่ 150 เลยนะครับแรงดันไฟอยู่ที่ 613 โวลต์กระแสไฟเข้าอยู่ที่ 243 แอมป์นะครับแต่ตอนที่เราไปชาร์จกับตู้ของ Evo 150 กิโลวัตต์เนี่ยกำลังไฟมันเข้าอยู่แค่ประมาณ143กิโลวัตต์เองไม่แน่ใจว่ากระแสไฟที่ตู้นั้นน่ะลิมิตอยู่ที่กี่แอมป์นะครับเพราะว่าอันเนี้ย242แอมป์ก็ยังรับได้เกือบ150กิโลวัตต์เดี๋ยวรอดูที่แบตเตอรี่เกิน 54% ขึ้นไปนะครับว่ามันจะดรอปลงเหลือต่ำกว่า148กิโลวัตต์หรือเปล่าตอนที่เราชาร์จที่นู่นเนี่ยพอ 55%ลดลงไปเหลือแค่ประมาณ100กิโลวัตต์เองนะครับพอประมาณ 54% เนี่ยกำลังไฟจะลดเหลือ120กิโลวัตต์อันนี้ก็จะได้เหมือนซีลละตามที่ผมบอกเลยนะครับตอนที่ชาร์จก่อนหน้านี้นี่มันแปลกๆไปหน่อยนะครับพอ 54% 55% เนี่ยอันนั้นลดเหลือแค่100กิโลวัตต์แล้วก็กำลังไฟจะลดเหลือ80กิโลวัตต์ช่วง 64-65% นะครับเราใช้เวลาชาร์จจาก48ขึ้นมา 56% เนี่ย3นาทีที่แบตเตอรี่ 64% ตอนนี้กำลังไฟก็ดรอปลงมาเหลือ79กิโลวัตต์นะครับก็จะอยู่ประมาณ 79-80 กิโลวัตต์ใช้เวลาชาร์จมาประมาณเกือบ10นาทีนะครับจากแบตเตอรี่ 48 ขึ้นมา 68% ก็ได้แบตมา 20% ภายในเวลาประมาณ10นาทีวันนี้ที่เราลองขับไปนครสวรรค์นะครับถนนที่เราขับเนี่ยมันก็จะเป็นทางเรียบๆลาดยางซะส่วนใหญ่เลยนะแล้วก็แทบจะไม่ค่อยมีโค้งเลยทำให้ไม่ได้ลองดูเหมือนทุกครั้งที่ขับไปทางภาคเหนือนะครับแล้วก็ถนนทั้งไปทั้งกลับเนี่ยมันก็เรียบดีนะทีนี้ช่วงเนี้ยที่กำลังขับกลับเข้ากรุงเทพนะครับผมเลยขับด้านใต้โทเวย์นะที่เวลาผ่านตรงต่อหม้อของโทเวย์เนี่ยถนนมันจะเป็นคลื่นๆผมว่าก็ทำได้ดีนะครับส่วนหนึ่งอาจจะเพราะว่าเราบรรทุกน้ำหนักมา200กิโลกรัมด้วยนะเวลาผ่านตอหม้อแต่ละอันนะครับมันก็ไม่ได้มีอาการเด้งหรือว่ายวบนะครับเดี๋ยวลองดูนะดูจากหน้ารถได้เลยนะครับไม่ได้นุ่มยวบแล้วก็ไม่ได้แข็งจนเกินไปนะครับดูเวลาที่ขับผ่านตอหม้อนะครับนี่เนี่ยเป็นคลื่นๆเลยนะก็คือเวลาผ่านเนี่ยรถก็มีอาการยุบลงไปทีเดียวไม่ได้มีอาการแบบเด้งอะไรเลยนะครับเนี่ยผมขับผ่านให้ดูเลยนะก็น่าจะเห็นจากด้านหน้านะครับว่าตัวรถเนี่ยก็ไม่ได้มีอาการเด้งเลยนะอันนี้ถ้าเป็นการขับแบบนั่งกันเต็มคันนะครับเดินทางแบบครอบครัวผมว่าน่าจะรู้สึกโอเคอยู่นะเดี๋ยวไว้ลองเอาถุงปูนออกแล้วลองขับดูอีกทีนะครับว่าความรู้สึกเนี่ยจะแตกต่างกันขนาดไหน
ช่วงนี้ก็จะเป็นคลื่นเยอะๆเลยนะครับผมลองขับผ่านให้ดูเลยนะที่ความเร็วประมาณ100นะครับแล้วก็ขึ้นคอสะพานลงคอสะพานเนี่ยไม่มีอาการเด้งนะครับคือบางคันถ้าเจอแบบเมื่อกี้ไปจะมีอาการเด้งตามหลังนะปกติเวลาขับกลับนะส่วนใหญ่ผมจะขับข้างบนนะไม่ค่อยลงมาขับข้างล่างวันนี้คืออยากจะลองดูช่วงล่างนะครับมันกลายเป็นว่าทำได้ดีเลยนะครับเมื่อกี้ผมก็ขับผ่านสบายๆเลยนะข้างหน้าแบบนี้นะครับเนี่ยแต่ความรู้สึกคือตัวพวงมาลัยเนี่ยอาจจะเบาไปหน่อยนะหลังจากที่เมื่อคืนเราพาขับไปนครสวรรค์มานะครับกว่าจะกลับมาถึงกรุงเทพก็ตี 3:30เดี๋ยววันนี้จะให้เชงได้ลองขับดูบ้างนะครับว่าเป็นยังไงค่ะก็ตอนนี้นะคะปรับเรื่องของตำแหน่งพวงมาลัยแล้วก็ตำแหน่งเบาะแล้วก็กระจกต่างๆได้พอดีแล้วนะคะคันนี้เนี่ยเขาสามารถยกเบาะได้สูงเลยนะคะคือจริงๆอ่ะยกสูงได้กว่านี้อีกนิดนึงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ตัวเล็กนะคะสูงมา150เซนติเมตรเนี่ยสบายๆนะคะสำหรับคันนี้สามารถปรับเบาะยกสูงได้เลยแล้วก็สามารถเลื่อนเบาะเข้ามาด้านหน้าได้ค่อนข้างใกล้เพราะฉะนั้นเนี่ยทัศนวิสัยเนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะคะแล้วก็จะเห็นว่าตำแหน่งพวงมาลัยก็สามารถปรับให้อยู่ในระดับที่พอดีนะคะแล้วก็ตัวข้อศอกเองเนี่ยก็ไม่ได้ติดกับตัวปีกของเบาะด้วยนะคะตำแหน่งกระจกมองข้างซ้ายขวาแล้วก็กระจกมองหลังเนี่ยเชงสามารถปรับอยู่ในองศาที่ใช้งานได้นะคะพอดีเลยแล้วก็คืนนี้เราไม่ได้แบกปูนมานะคะคือช่วงที่ไปนครสวรรค์เนี่ยมีพกปูนมาด้วยแต่ว่าวันเนี้ยไม่ได้แบกปูนนะคะก็เดี๋ยวเชงจะลองขับในเมืองแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าความรู้สึกที่ได้ขับคันนี้เนี่ยเป็นยังไงคันนี้เนี่ยตำแหน่งเกียร์เนี่ยจะยังอยู่ที่คอนโซลกลางนะคะแต่เขาทำมาได้เนี่ยขนาดเนี่ยถือว่าไม่ใหญ่นะก็ทำให้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็ยังสามารถที่จะวางมือถือได้2เครื่องแล้วก็วางน้ำวางอะไรได้นะคะแล้วก็ดูแล้วเนี่ยดีไซน์มาค่อนข้างดีนะคะไม่เกะกะก็เดี๋ยวเราออกเดินทางเลยนะคะตรงนี้ก็สะดวกดีนะครับมีปุ่มปรับรีเจนอยู่ตรงนี้ออโต้โฮแล้วก็ปุ่มปรับโหมดอยู่ที่นี่นะครับ Start Stop เปิดเครื่องแล้วก็ดับเครื่องก็สำหรับใครที่ชอบรถที่ยังมีปุ่มอยู่คันนี้ก็ตอบโจทย์อยู่นะครับใช่ลืมบอกไปเลยว่าอีกจุดหนึ่งที่ชอบมากนะคะก็คือการปรับกระจกข้างกระจกมองข้างนะคะมาเป็นแบบปุ่มแมนนวลนะคะอยู่ที่ตัวแผงควบคุมตรงประตูนะคะก็ทำให้การปรับเนี่ยมันทำง่ายๆนะไม่ต้องมากดหาในหน้าจอแล้วก็ช่องแอร์ก็ยังเป็นแบบปรับมืออยู่นะครับตำแหน่งตรงนี้ผมก็ชอบดีนะเนี่ยมันปรับให้มาถูกตัวเราได้ง่ายด้วยแล้วก็ขณะที่เราขับอยู่นะครับแค่เอามือไปจับแล้วก็ปรับไปมาให้มันเป่ามาที่ตัวเราได้เลยนะปรับง่ายกว่าเวลาเป็นระบบปรับแบบดิจิตอลนะครับตอนนี้เราขับมาถึงเส้นพระราม3แล้วนะครับให้เชงได้ขับจากบางใหญ่เนี่ยมาถึงพระราม3ตอนนี้ก็ประมาณ25กิโลเมตรใช่ค่ะก็คันนี้นะคะที่ขับมาเนี่ยเชงคิดว่าในเมืองเนี่ยเหมาะกับโหมดอีโคนะคะเพราะว่าแค่โหมดอีโคเนี่ยรถคันนี้มันแรงอยู่แล้วอะแรงบิดสูงสุดที่690นิวตันเมตรเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเอาเท้าเนี่ยเหยียบลงคันเร่งเนี่ยโหมดอีโคเนี่ยเขาออกตัวไปได้สมูทมากไม่มีอาการหน้าเชิดเลยนะคะนี่ช่วงแรกที่ขับนะครับถ้าไม่ยั้งไว้นี่จะซิ่งอย่างเดียวเลยนะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะนี่ผ่านรอยต่อสะพานนะคะก็รู้สึกว่าช่วงล่างเนี่ยมีความนุ่มไม่แข็งกระด้างแล้วก็ช่วงที่เข้าโค้งนะคะ
ที่ความเร็วสัก 50-70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยบางทีเนี่ยขับแล้วมันจะรู้สึกเหมือนลอยๆนิดนึงนะลอยๆเสียวๆนิดนึงคือมันก็ไม่ได้แย่นะแต่ว่ามันก็เป็นความรู้สึกที่ไม่เหมือนกับคันอื่น แล้วก็ตอนนี้ผมรู้สึกว่าพอขับถนนพระราม3แล้ววันนี้เราไม่ได้บรรทุกน้ำหนัก200 กิโลเหมือนเมื่อวานนะครับจะรู้สึกว่ามันกระเด้งอยู่นะในรถเนี่ยนิดนึงนิดนึงแต่ไม่เยอะนะก๊อฟสำหรับเราว่าไม่เยอะคือมันไม่ย้วยไหมใช่มันไม่ย้วยแต่ว่ามันคันนี้มันรู้สึกว่ามีความกระด้างอยู่ในระดับหนึ่งเวลาที่ตัวรถมันน้ำหนักไม่ได้รวมน้ำหนักบรรทุกเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวดูช่วงข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวรู้เลยได้ก็คือเมื่อวานเนี้ยเราบรรทุกน้ำหนักมาก็เสมือนนั่งมาเต็มคันนะคะเชงรู้สึกว่าเมื่อวานเนี่ยช่วงที่เดินทางจากกรุงเทพไปนครสวรรค์เนี่ยบรรทุกน้ำหนักมาด้วยแล้วเชงก็นั่งอยู่ที่ข้างคนขับเนี่ยช่วงล่างเขาก็นุ่มดีช่วงถนนขรุขระรอยต่อแต่วันนี้จะเป็นอีกฟีลหนึ่งเพราะว่าเราไม่ได้บรรทุกน้ำหนักมาเพิ่มอันนี้เป็นกรณีที่แบบนั่ง 1-2 คนดูจากในกล้องได้เลยนะครับตอนนี้ก็จะ สั่นๆหน่อยแต่ต้องบอกว่าถนนพระราม3นี่ก็ถนนปรับเซียนอยู่นะคะคือยังไงทุกคันเนี่ยต้องเจออาการคลื่นแน่นอนเนี่ยช่วงผ่านฝาท่อ 4-5 ฝาติดกันสำหรับคนขับเนี่ยรู้สึกว่าไม่มึนนะคนนั่งเป็นไงบ้างคนนั่งถือกล้องมันก็จะมึนเล็กน้อยแต่ถ้านั่งปกติก็ไม่มึนไหมน่าจะมึนเพราะว่าเธอถือกล้องอยู่ใช่ก็แล้วแต่คนด้วยแหละบางคนเขาเมารถง่ายเมารถยากดูตรงนี้เลยนะที่ผมจะพามาทดลองให้ดูนะครับแล้วก็ตัว Head Up Display นะคะเขาก็ออกแบบมาได้ค่อนข้างดีเลยนะคะคือตัวเลขน้ำหนักกระโดดไป1 ทีตรงนี้มันต้องกระโดดยังไงก็ต้องกระโดดตรงเมื่อกี้คือตรง Head Up Display เนี่ยเขาวาง position วางตำแหน่งของตัวเลขความเร็วเนี่ยไว้ตรงกลางนะคะแล้วก็ตัวเลขใหญ่ดีแล้วตรงเนี้ยเราก็จะมองเห็นได้ง่ายเลยนะคะไม่ต้องเหลือบตาลงมามองที่บริเวณหน้าปัดเลยแถมใน Head Up Display นะคะก็มีโชว์เรื่องของความเร็วที่กฎหมายกำหนดด้วยนะคะอันนี้ก็เน้นเรื่องของความปลอดภัยด้วยเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็ผ่านได้เลยนะก็คือเนี่ยผ่านช่วงรอยต่อสะพานก็ถ้าถนนที่เรียบๆดีหน่อยแล้วก็เป็นรอยต่อมันก็ถือว่าใช่ทำได้ดีขึ้นอยู่กับสภาพถนนด้วยแหละใช่ก็อาจจะเขายังเซตช่วงล่างมาแบบถนนเมืองจีนนะครับส่วนใหญ่จะเรียบกว่าถนนไทยทีนี้พอไทยเนี่ยมีทั้งคลื่นมีทั้งแบบฝาบ่ออะไรเยอะหน่อยมันก็จะเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งนะครับคันนี้ถ้าได้ขับถนนเรียบๆอย่างที่เมื่อวานขับสายเอเชียเนี่ยก็ขับดีเลยนะครับสมูทดีพอมาเจอถนนที่เป็นคลื่นๆหน่อยเนี่ยมันจะรู้สึกถึงอาการเด้งที่เพิ่มเข้ามานะครับยิ่งวันนี้ไม่มีน้ำหนักมาช่วยกดด้านหลังเนี่ยรู้สึกมากกว่าเมื่อวานที่ผมได้ขับดูนะครับแล้วก็เวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวตรงนี้จะมีกล้องขึ้นมาให้ดูด้วยนะครับตอนนี้เปิดไฟเลี้ยวซ้ายก็จะมีกล้องด้านซ้ายแล้วกดตรงนี้ได้ด้วยปึ๊บก็จะมีกล้องด้านขวาโชว์ขึ้นมาด้วยนะครับซึ่งถ้าพอเรากดขยายออกมาแล้วเนี่ยเขาจะยังโชว์ภาพไว้ตลอดเลยนะตอนนี้ใช้ความเร็วอยู่ที่75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมจะกดให้ดูที่กล้องรอบคันคันนี้เวลาที่ใช้ความเร็วสูงก็ยังสามารถดูกล้องรอบคันได้นะครับเขาไม่ได้ตัดออกไปนะบางคันจะตัดที่ความเร็ว30นะครับครับความเร็วสูงจะไม่สามารถดูกล้องรอบคันได้ใน BYD นี้ดูได้ปกติเลยนะครับเมื่อกี้ผมพูดว่า BYD เขาก็เลยรับคำสั่งเสียงนะครับขอโทษค่ะดิฉันไม่เข้าใจเลยแล้วก็สำหรับคนขับเนี่ยถ้าต้องการจะเปิดกล้องรอบคันจะมีปุ่มอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับกดดูได้ง่ายดีนะครับสะดวกดีคันนี้มีปุ่มให้
กดใช้งานได้เยอะดีนะครับสำหรับคนที่ยังชอบแบบที่มีปุ่มกดใช้งานนะครับรวมถึงแอร์เนี่ยช่องแอร์เราก็ปรับด้วยมือสะดวกดีมากเลยนะครับสำหรับคนขับอยู่เนี่ยเราไม่ต้องก้มลงมาดูนะเราก็แค่เอามือคำๆหาแอร์แล้วก็ปรับให้มันเป่าไปที่ตัวเราได้เลยนะครับอันนี้ก็สะดวกดีแล้วก็ช่วงที่เราลองเนี่ยมันเป็นช่วงกลางคืนด้วยนะคะคือเชงรู้สึกว่าแอร์เขาเย็นฉ่ำเลยนะคะหนาวด้วยคือบางช่วงเนี่ยเราเปิดพัดลมแค่เบอร์ 1ก็ยังรู้สึกว่าแอร์มันเย็นหนาวอยู่นะเนี่ยแอร์นี้เปิดความแรงลมไว้ที่เบอร์ 1นะครับฝั่งเชงเนี่ยตั้งอุณหภูมิไว้25 องศาวันนี้เราได้ดูการขับผ่านถนนพระราม 3นะครับทั้ง2ด้านเลยนะเนี่ยให้ผมถ่ายให้ดูบรรยากาศภายในรถนะครับแล้วกล้องก็จะสั่นๆนิดนึงนะช่วงที่ใช้ความเร็วต่ำนะคะเวลาวิ่งผ่านช่วงรอยต่อหรือว่าพื้นที่ขรุขระเนี่ยจะให้ความรู้สึกแข็งขึ้นมามากกว่าตอนที่วิ่งด้วยความเร็วสัก50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเดี๋ยวเราลองผ่านลูกระนาดตรงนี้นะคะที่ความเร็วประมาณ10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่ก็จะรู้สึกแข็งมากขึ้นจากที่เชงได้ลองขับ BYD Sea Lion 7นะคะเชงรู้สึกว่าคันนี้ขับได้ไม่ยากเลยแล้วก็เรียนรู้น้อยนะคะหมายความว่าถ้าใครเนี่ยขับรถน้ำมันหรือว่ารถสันดาปอยู่แล้วอยากเปลี่ยนมาขับคันนี้เนี่ยก็ฟีลในการขับขี่เนี่ยแทบไม่ต่างจากรถน้ำมันที่ขับอยู่เลยนะคะเพราะว่าเวลาที่เราถอยเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยความเร็วของรถก็จะค่อยๆลดลงนะคะเหมือนกับที่เราขับรถน้ำมันเพราะว่าคันนี้เขาจะไม่มีตัว one pedal mode นะคะดังนั้นเนี่ยก็ฟีลมันเหมือนกับขับรถน้ำมันเลยแล้วก็เรื่องของตำแหน่งคันเร่งแล้วก็แป้นเบรกเนี่ยก็เป็นตำแหน่งที่เชงขับเรารู้สึกว่าวางเท้าในตำแหน่งที่พอดีนะคะไม่เมื่อยตัวคันเร่งเนี่ยเขาก็จะทำแป้นมาเป็นแบบยาวนะคะตัวปลายแป้นเนี่ยติดกับพื้นของรถเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะวางฝ่าเท้าลงไปบนคันเร่งเนี่ยได้เต็มฝ่าเท้าการลงน้ำหนักของเท้าเราเนี่ยก็จะกะน้ำหนักได้ง่ายด้วยนะคะแล้วก็ขับทางไกลเนี่ยก็น่าจะไม่เมื่อยสำหรับคนตัวเล็กอย่างเชงนะคะก็สามารถที่จะเซตตำแหน่งเบาะได้พอดีเลยนะคะจริงๆเนี่ยเบาะสามารถปรับขึ้นสูงได้อีกนิดนึงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคันนี้เนี่ยก็ถือว่าออกแบบมาเนี่ยรองรับสำหรับคนตัวเล็กด้วยนะคะแล้วก็เรื่องของเบาะเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้เชงไม่ได้ลองขับนานนะก็ขับมาประมาณ38 กิโลเมตร 30-40 กิโลเมตรเองแต่ว่าเรื่องของเบาะที่นั่งมาเนี่ยก็รู้สึกว่าอยู่ในตำแหน่งที่โอเคอยู่นะคะคือเบาะของ BYD เนี่ยตัว headrest เนี่ยเขาจะฟิกซ์กับตัวเบาะมาเลยนะคันนี้ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยดันศีรษะนะคะทำออกมาได้ในตำแหน่งที่เชงนั่งแล้วรู้สึกว่าสบายแล้วก็เบาะไฟฟ้าสำหรับคนขับเนี่ยก็สามารถปรับได้8ทิศทางมีเรื่องของการปรับดันหลังด้วยคันนี้ตัวปุ่มดันหลังเนี่ยสามารถดันออกมาได้เยอะมากเลยนะคะจากที่ลองขับมาหลายๆคันแล้วเนี่ยปุ่มดันหลังของคันนี้สามารถดันออกมาได้เยอะกว่าคนอื่นนะคะก็ถ้าใครชอบเรื่องของปุ่มดันหลังเนี่ยแล้วก็อยากให้มันดันออกมาค่อนข้างยื่นออกมาเยอะเนี่ยคันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์อยู่นอกจากนี้นะคะก็มีที่รองขาให้ด้วยนะคะสำหรับเบาะคนขับแต่ว่าสำหรับเชงที่ตัวเล็กนะคะขาสั้นเนี่ยก็จะไม่ได้ใช้โหมดนี้สักเท่าไหร่นะคะแต่สำหรับคนที่ตัวสูงกว่าเชงเนี่ยโหมดนี้คุณก็อาจจะชอบนะคะก็ยังไงถ้าได้มาลองขับคันนี้ก็ลองใช้ดูได้ค่ะสำหรับช่วงล่างของคันนี้เนี่ยเชงรู้สึกว่าเมื่อวิ่งด้วยความเร็วกลางๆนะคะสัก50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยช่วงล่างเขาก็จะมีความนุ่มนะคะไม่ย้วยแล้วก็แต่ว่าถ้าเราวิ่งด้วยความเร็วที่ต่ำกว่านั้นเนี่ยโดยเฉพาะความเร็วประมาณ10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยช่วงล่างก็จะมีความรู้สึกที่แข็งขึ้นมานะคะแล้วก็มันจะมีจังหวะที่เข้าโค้งนะคะบนสะพานต่างๆเนี่ยด้วยความเร็วประมาณสัก60-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ลองขับแล้วจะรู้สึกเหมือนมัน
ลอยๆนิดนึงแต่ก็สามารถที่จะควบคุมตัวรถได้ตามปกตินะคะคือมันจะเป็นฟีลลิ่งที่มันแตกต่างจากคันอื่นที่เคยขับมาโดยรวมนะคะก็เป็นรถ SUV ที่เชงก็ยังรู้สึกว่าเป็นคันที่น่าสนใจนะคะตัวรถเนี่ยยกสูงก็ทำให้ทัศนวิสัยของเราเนี่ยค่อนข้างดีเลยเวลาขับรถนะคะโดยเฉพาะขับในเมืองนะการขับขี่อะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่ถ้าใครสนใจนะคะก็แนะนำว่าไปดูที่โชว์รูมนะคะจะได้ดูทั้งภายนอกภายในแล้วก็อยากให้คุณได้ลองเทสต์ไรด์นะคะทดลองขับดูด้วยว่าฟีลในการขับขี่คันนี้เนี่ยคุณชอบไหมมาดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับที่ให้เชงขับมา38กิโลเมตรอันนี้เป็นค่าเฉลี่ย50กิโลเมตรที่ผ่านมานะครับก็จะเห็นว่าเนี่ยตั้งแต่จุดเริ่มนะครับมาถึงตรงจุดนี้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ 15.1 กิโลวัตต์เอาต่อ100กิโลเมตรนะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราอาจจะขับเข้าไปในเมืองที่รถติดๆดูนะครับว่ามันจะได้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานสักเท่าไหร่เพราะว่าช่วงที่เชงขับมาเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่มีรถเยอะแต่ว่ามันจะไหลได้เรื่อยๆเลยนะคะจะไม่ได้มีเจอจังหวะรถติดหนักๆเดี๋ยวเรามาดูภายในของ C Lion 7 กันบ้างนะคะอย่างคันนี้เนี่ยที่อยู่กับเราเนี่ยจะเป็นการตกแต่งภายในแบบสีดำเริ่มจากตัวเบาะก่อนเลยนะอันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังแบบแนปป้านะคะตัว headrest นี่ก็จะฟิกซ์มากับตัวเบาะเลยจากที่เราลองนั่งแล้วเนี่ยก็ถือว่าตำแหน่งของตัวรองศีรษะเนี่ยทำมาได้ค่อนข้างโอเคอยู่นะไม่ได้มีอาการดันศีรษะไปข้างหน้าแล้วก็มีความนุ่มด้วยนะคะตัวเบาะเนี่ยมีความนุ่มแล้วก็เฟิร์มมีปีกรองรับซ้ายขวานะคะสำหรับของคนขับเนี่ยจะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้ถึง8ทิศทางมีโหมดดันหลังด้วยนะคะแล้วก็มีที่รองน่องด้วยเบาะคันนี้เนี่ยจะไม่มีโหมดนวดนะคะแต่ว่าให้เบาะลมเย็นมาด้วยซึ่งโหมดลมเย็นเนี่ยเขาจะปรับได้2ระดับตรงนี้นะคะก็กดที่ตรงนี้แล้วก็ไปที่การระบายอากาศที่นั่งนะคะเบาะลมเย็นให้มาเบาะคู่หน้านะคะทั้งคนขับและที่นั่งข้างคนขับจะมีทั้งหมด2ระดับซึ่งลมที่ออกมาเนี่ยเวลากดแอร์ที่เบาะเป็นเบอร์2เนี่ยลมแรงใช้ได้เลยนะคะได้ยินเสียงลมเป่าออกมาเลยนะครับแล้วก็รู้สึกถึงลมที่ขึ้นมาจากเบาะแล้วก็ด้านหลังเลยก็ถือว่าลมที่เป่าออกมาเนี่ยแรงดีนะครับถ้าเป็นหน้าร้อนน่าจะโอเคดีเลยนะใช่ก็คือเป่ามาทั้งที่รองนั่งแล้วก็ที่รองด้านหลังด้วยนะคะส่วนที่นั่งของข้างคนขับนะคะอันนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้า6ทิศทางสำหรับในส่วนของคนขับเนี่ยเขาก็จะมี Head Up Display หรือ HUD ไว้ให้ด้านบนนะคะแล้วก็หน้าปัดด้านหน้าเนี่ยอันเนี้ยจะเป็นจอขนาด 10.25 นิ้ว Head Up Display ก็ที่ผมได้ถ่ายให้ดูเมื่อคืนนี้นะครับนี่เห็นชัดดีเลยนะเราจอดตรงเนี้ยตอนนี้ยังกดนำทางค้างไว้นะครับก็จะมีสัญลักษณ์นำทางบอกให้เลี้ยวไปทางด้านซ้ายที่ประตูข้างคนขับนะคะก็จะมีแผงควบคุมเรื่องของการปรับทิศทางของกระจกมองข้างนะคะทั้งทางด้านซ้ายด้านขวาปุ่มปรับระดับของกระจกนะคะทั้ง4ประตูเลยแล้วก็ล็อกกันเด็กนะครับอันนี้ก็ล็อกรถปลดล็อกเวลาที่เรากดล็อกตัวมือจับเนี่ยก็จะพับเก็บเข้ามานะครับแล้วก็ถ้าเรากดปลดล็อกก็จะยื่นออกไปนะครับอันนี้กดให้ดูเลยก็สะดวกดีนะครับรถคันนี้มีปุ่มให้เราได้ใช้งานเยอะดีจริงๆไม่ต้องเข้าไปในจอทั้งหมดเลยนะเรื่องของตัวพวงมาลัยเนี่ยก็ดีไซน์มาได้สวยดีนะคะปุ่มที่ผมบอกนะครับมีให้เราเลือกใช้งานได้เยอะเลยอันนี้ก็กดเป็นเพื่อเลือกสิ่งที่เราต้องการจะดูบนหน้าจอนะพวกค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอันนี้กดเปิดกล้องเนี่ยอยู่ที่ตรงตำแหน่งนี้เลยสะดวกดีนะครับรวมถึง Adaptive Cruise Control ก็กดจากตรงนี้ตั้งค่าเกี่ยวกับระยะห่างเวลาที่เราใช้ Adaptive Cruise Control หรือเพิ่มลดความเร็วตรงนี้ได้เลยนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกสั่งงานด้วยเสียงแล้วก็เอาเสียงขึ้นเสียงลงตรงนี้โทรศัพท์แล้วก็เลือกสิ่งที่เราต้องการจะดูตำแหน่งนี้นะครับก็มีปุ่มมาให้เยอะจริงๆครับแล้วก็กั้นโยกนะคะที่ด้านหลังพวงมาลัยเนี่ยทางด้านซ้ายก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝนแล้วก็ทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นไฟสัญญาณเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะแล้วก็เปิดปิดไฟหน้านะครับจะมาอยู่ที่กั้นเหมือนรถก่อนหน้านี้ที่เราถนัดนะครับไม่ได้เอามารวมไว้บนหน้าจออย่างเดียวนะกดปิดไฟปิดไฟหน้าออโต้หรือเปิดพวกไฟตัดหมอกนะครับไฟเลี้ยวไฟสูงกดที่ตรงก้านด้านขวานี้ได้เลยนะครับ
แล้วก็ตำแหน่งของเกียร์นะคะก็จะมาอยู่ตรงกลางนะคะเป็นดีไซน์แบบ Crystal Shifter นะคะตรงนี้ก็เป็นตำแหน่งที่ใช้งานได้ง่ายอยู่ไฟฉุกเฉินเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะคะอันนี้ก็เป็นตำแหน่งที่ใช้งานก็ไม่ยากนะสะดวกดี อันนี้ก็เป็น by spot นะครับอันนี้ auto brake hold เอาเสียงขึ้นเสียงลงนะครับแล้วก็เลือกการรีเจนตรงนี้เข้าเกียร์ P แล้วก็ถัดมาตรงนี้เลือกโหมดการขับขี่เนี่ยสะดวกดีนะครับเราไม่ต้องมากดบนจอนะทั้งรีเจนทั้งโหมดการขับขี่เลือกที่ตรงนี้ start stop เนี่ยก็ start เครื่องดับเครื่องไล่ฝ้ากระจกหน้าเปิดปิดแอร์ก็กดตรงนี้ได้เลยรวมถึงกดออโต้ที่นี่ก็ได้นะครับใช่ค่ะพวกปุ่มพวกนี้พอมันเป็นปุ่มแมนนวลเนี่ยแบบนี้เนี่ยเวลาที่เราขับรถเนี่ยถ้าเราคุ้นเคยแล้วก็มือคลำๆแล้วก็ใช้งานได้เลยนะไม่ต้องละสายตาจากบนถนนลงมามองก็จะมีปุ่มฉุกเฉินเนี่ยที่ปุ่มตรงนี้มันจะเรียบๆนะคะมันไม่ได้นูนขึ้นมาก็คือปกติแล้วพอใช้งานคุ้นเคยแล้วก็แค่จำว่าอยู่ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านบนสุดนะก็กดได้เลยภาพรวมของแผงด้านหน้านะคะก็จะเห็นว่าดีไซน์มาทำได้ค่อนข้างสวยเลยนะคะเพราะว่าตัวแผงที่เป็นไฟวิ่งเนี่ยเป็นแผ่นเดียวกันนะคะกับตัวแผงหน้าปัดแล้วก็มีหน้าจอเนี่ยอยู่ตรงกลางนะคะหน้าจออันนี้ก็คือสามารถที่จะโรเตทหรือก็คือหมุนปรับเป็นแนวตั้งได้ด้วยนะคะขนาดก็จะอยู่ที่ 15.6 นิ้วตรงนี้ถือว่าระยะที่เขาทำมาดีแล้วนะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการปรับตั้งขึ้นมานี่ไม่ส่งผลต่อด้านล่างสักเท่าไหร่แล้วก็ยังตำแหน่งแอร์เนี่ยไม่บังแอร์บังไปแค่นิดเดียวเรายังสามารถปรับขึ้นมาให้เป่ามาโดนหน้าเรายังได้อยู่เลยนะครับใช่ค่ะแล้วก็เขาก็ฟิกตัวอินเทอร์เฟซที่เราจะใช้ประจำเนี่ยไว้ที่ด้านใต้ของตัวหน้าจอนะคะไม่ว่าเราจะใช้หน้าจอในโหมดแนวตั้งหรือแนวนอนก็ตามซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นโหมดที่ใช้ประจำพวกเรื่องของการปรับอุณหภูมิการปรับแอร์นะคะเซตติ้งตัวรถแล้วก็กลับมาที่โฮมด้วยสำหรับตำแหน่งของช่องแอร์นะคะห้องโดยสารด้านหน้าเนี่ยก็จะมีตรงกลางนะคะสองช่องแล้วก็ทางด้านข้างคนขับนะคะทางขวาสุดผู้โดยสารด้านหน้านะคะก็จะอยู่ทางด้านซ้ายอันนี้ก็ปรับแบบแมนนวลนะคะง่ายดีนะคะอยากจะปรับตรงไหนเราก็ใช้มือปรับได้เลยนะส่วนตัวก็ชอบมากถัดลงมาเนี่ยก็จะเป็นที่วางมือถือนะคะช่องทางด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นการชาร์จไวเลสแบบชาร์จไวนะคะสูงสุด50 วัตต์เลยนะคะอันนี้ก็วางปุ๊บก็ชาร์จปั๊บเลยนะคะแล้วก็จะเห็นว่าตรงนี้เนี่ยก็จะมีช่องระบายอากาศด้วยถัดมานะคะก็จะเป็นช่องวางแก้วน้ำซึ่งแก้วน้ำที่วางอยู่ตอนนี้จริงๆแล้วไม่ใช่แก้วแบบเตี้ยนะคะแก้วแบบยาวลึกเลยตัวช่องวางอันนี้เนี่ยมันสามารถที่จะกดลงไปได้นะคะซึ่งพอใช้งานจริงแล้วรู้สึกว่าสะดวกมากๆเลยเพราะว่าถ้ามันแบบปกติเนี่ยมันวางแล้วมันสูงขึ้นมาแบบนี้บางทีมันก็จะเกะกะนะคะโดยเฉพาะเมื่อแป้นเกียร์เนี่ยมันอยู่ตรงกลางเนี่ยอันนี้มันก็จะเกะกะได้แต่พอวางแบบนี้ค่ะให้หลุมมันลึกลงไปเนี่ยก็ไม่เกะกะแล้วนะคะแล้วถ้าเราต้องการที่จะยกมันกลับขึ้นมาก็แค่กดปุ่มนะคะนี่ค่ะกดได้เลยนะคะถัดมานะคะก็จะเป็นช่องใส่ของซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ความกว้างน่าจะประมาณ10 กว่าเซนนะคะส่วนความยาวนี่ยาวพอสมควรเลยแล้วก็มีความลึกพอสมควรนะคะนี่ก็ใส่ของได้เยอะประมาณนึงเลยเท่าที่เราดูนี่น่าจะไม่มีไฟอยู่ในนี้นะคะแต่ว่าดีไซน์เรื่องของระบบแสงสว่างเนี่ยตำแหน่งองศาของไฟเนี่ยมันส่องมาถึงตรงนี้เลยนะคะใช่มันส่องเข้ามาได้เลยก็เลยด้านในไม่ได้ติดไฟไว้ให้เมื่อเข้ามานั่งในรถคันนี้นะคะสิ่งที่โดดเด่นมากๆเลยก็คือตัวแอมเบียนไลท์นะคะด้านหน้าที่จะเห็นว่าสามารถเปิดให้ไฟเนี่ยมันวิ่งเป็นเส้นคลื่นแบบนี้ได้นะคะการเซตแอมเบียนไลท์ก็มีสีแล้วก็สไตล์ที่เซตได้เนี่ยหลากหลายเลยนะคะก็จะอยู่ในโหมดแสงสว่างนะคะแล้วก็เลือกแสงบรรยากาศซึ่งตรงเนี้ยเราปรับความสว่างเต็มที่เลยนะคะแล้วก็เมื่อวานเนี้ยเราก็ปรับความสว่างเต็มช่วงที่ขับรถตอนกลางคืนช่วงที่มืดๆเนี่ยแส
งก็ไม่แยงตานะคะสำหรับเชนกับก๊อฟเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือช่วงกลางคืนเขาก็ปรับระดับความสว่างมาให้เหมาะสมแล้วแต่ถ้าใครรู้สึกว่าแสงเนี่ยยังสว่างเกินไปก็สามารถที่จะปรับลดได้นะคะซึ่งถ้าต้องการปิดแอมเบียนไลท์นะคะเราก็ปรับความสว่างกลับมาที่สุดแล้วก็ปิดตรงนี้นะคะเท่านี้นะคะแสงแอมเบียนไลท์ก็จะปิดลงไปหรือเราบอกว่ามีเด็กๆนั่งข้างหลังนะคะเด็กๆอยากใช้แอมเบียนไลท์แต่ด้านหน้าเนี่ยไม่ต้องการนะคะก็สามารถที่จะเซตเฉพาะแถวหลังแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็เลือกแอมเบียนไลท์สีชมพูนะคะห้องโดยสารครึ่งหลังเนี่ยก็จะมีแอมเบียนไลท์เป็นสีชมพูก็น่ารักอยู่นะจะว่าไปเดี๋ยวเราเปิดทั้งคันไว้ก่อนนะคะแล้วก็ขอเลือกเป็นสีเขียวแล้วกันนอกจากนี้ก็สามารถปรับเป็นแบบไดนามิกได้นะคะที่ช่วงก่อนหน้านี้ที่เราฉายให้ดูเนี่ยก็เป็นการเปิดแบบไดนามิกโดยที่ตัวไดนามิกนะคะนี่ก็จะมีให้เลือกสีสันถึง3แบบนะทะเลและดวงดาวทรอปิคอลแล้วก็สีสันนะคะตรงไฟบรรยากาศก็เช่นกันนะคะมีเสน่ห์ที่โดดเด่นเพิ่มขึ้นมาให้อีกอันซึ่งถ้าเราเปิดโหมดพวกนี้ค่ะมันจะโอเวอร์ไรด์สีที่เราเลือกไว้จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยแอมเบียนไลท์เนี่ยจะปรับเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะคะตามโหมดที่เราเลือกจะไม่ใช่สีเดียวเดี๋ยวนอกเหนือจากแอมเบียนไลท์ด้านหน้านะคะก็แอมเบียนไลท์ก็จะมีตรงบริเวณที่ประตูนะคะเป็นไฟซ่อนแล้วก็จะเห็นว่ามันจะสะท้อนลงมานะคะกับบริเวณคันโยกสำหรับเปิดประตูนะคะอันนี้คิดว่า by design เนี่ยก็คือตั้งใจให้มันมีการสะท้อนนะคะเป็นการเล่นกับแสงซึ่งคันนี้คันโยกนะคะเป็นการเปิดแบบนี้นะคะโยกขึ้นมาถ้ากรณีที่รถล็อกอยู่นะคะสำหรับที่นั่งข้างคนขับก็คือต้องโยก2ครั้งนะคะก็จะเปิดประตูได้โอเคโปรดตรวจสอบว่ากุญแจอยู่ในรถหรือไม่อันนี้ก็น้องเตือนนะคะว่ากุญแจอยู่ในรถหรือไม่ให้ตรวจสอบซึ่งก็อยู่นะคะที่บานประตูนะคะตรงนี้เนี่ยก็จะมีที่วางของนะคะอีกมีพื้นที่พอสมควรนะคะไม่ถือว่ากว้างมากนะแต่ก็ไม่แคบนะคะเพราะว่าเราสามารถวางน้ำได้อย่างน้อย 3-4 ขวดเลยนะคะสำหรับไซส์500-600มิลลิลิตรและคันนี้นะคะมี glove box หรือก็คือที่เก็บของด้านหน้าให้มาด้วยนะคะนี่อันนี้ก็สามารถที่จะใส่พวกเอกสารต่างๆนะคะเล่มทะเบียนรถเอกสารพรบประกันต่างๆนะคะมีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะคะเวลาเปิดตอนกลางคืนก็จะมองเห็นของในนี้ได้ง่ายระบบส่องสว่างนะคะที่ห้องโดยสารด้านหน้าเนี่ยก็คือจะเป็นไฟ2ดวงนี้นะคะซึ่งความสว่างเนี่ยถือว่าค่อนข้างสว่างเลยนะคะแล้วก็การเปิดปิดเนี่ยจะเป็นการแตะลงไปที่ตัวไฟนะคะและปุ่มที่อยู่ระหว่างไฟ2ดวงนี้ก็คือปุ่มเปิดปิดม่านไฟฟ้านะคะอันนี้ปุ่มเปิดอันนี้ปุ่มปิดอันนี้เราเปิดอยู่แล้วนะคะเดี๋ยวเราลองกดปิดดูก็แค่แตะสัมผัสเฉยๆนะคะตัวม่านไฟฟ้าเนี่ยก็จะเลื่อนปิดการที่มีม่านไฟฟ้ามาให้ด้วยนี่ก็ถือว่าสะดวกสบายนะคะเพราะว่าบางจังหวะเนี่ยเราก็ต้องการความเป็นส่วนตัวหรือว่าช่วงที่แดดแรงมากๆเนี่ยเราก็อยากจะปิดม่านไฟฟ้าแล้วก็เปิดก็กด1ปุ่มนะคะสำหรับระบบส่องสว่างของผู้โดยสารด้านหลังนะคะก็จะมีไฟนะคะซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกับที่ห้องโดยสารครึ่งหน้าเลยเดี๋ยวเรามาดูตัวกระจกนะคะที่อยู่ที่บังแดดกันตรงนี้นะคะที่เปิดเนี่ยจะอยู่ตรงกลางด้านบนนะคะตัวไฟนะคะก็จะดีไซน์มาเป็นแถบไฟซ้ายขวานะคะที่ขอบของกระจกความสว่างเนี่ยของจริงจะน้อยกว่าที่เห็นในกล้องตอนนี้นะคะ
กล้องน่าจะมีการปรับชดเชยความสว่างให้แต่ถามว่าสว่างไหมก็อยู่ในระดับกลางๆนะคะใช้งานได้ไม่สว่างจ้ากระจกที่ให้มานี่บานใหญ่ดีนะคะต้องบอกว่าคันนี้เนี่ยแม้ว่าคันเกียร์เนี่ยเขาจะอยู่ตรงกลางเนี่ยแต่เขาดีไซน์พื้นที่ตรงนี้มาให้ใช้สอยได้ดีมากเลยนะคะเมื่อกี้เนี่ยเราเพิ่งดูด้านบนกันไปก็คือวางโทรศัพท์ได้วางแก้วน้ำได้2ใบนะคะหรือว่าจะเป็นขวดน้ำก็ได้แล้วพื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างใหญ่นะเชงคิดว่าแก้วน้ำที่ใหญ่กว่านี้ก็ยังใส่ได้แต่ถ้าเป็นแก้วสเตนเลสที่ใหญ่มากๆจริงๆอันนี้จะต้องเอามาลองใส่ดูนอกจากด้านบนแล้วนะคะด้านล่างเนี่ยก็มีพื้นที่วางของเพิ่มมาอีกตรงนี้ด้วยนะคะจะเห็นว่ามีระบบไฟส่องสว่างด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราวางของเนี่ยในช่วงกลางคืนนี่ก็มองเห็นได้ง่ายตรงนี้นะคะก็จะเป็นช่องชาร์จ USB-C แล้วก็ให้ช่อง USB-A มาอีก1ช่องตอนนี้คาร์บอนไดออกไซด์เริ่มเยอะนะคะ 4,000 แล้วเห็นไหมคะตรงนี้เนี่ยไฟเนี่ยสีมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะตามแอมเบียนไลท์โดยปกติแล้วค่าคาร์บอนไดออกไซด์ภายนอกรถจะอยู่ประมาณสัก 4-500 ppm นะครับเป็นค่ามาตรฐานเลยถ้าเราขับรถแล้วมันอยู่สักไม่เกิน1,000เนี่ยก็ถือว่าพอรับได้นะจะยังไม่ได้รู้สึกว่าอ่อนเพลียหรือง่วงมากนะครับคร่าวๆเนี่ยถ้าเราขับรถนานๆนะครับมากกว่า30นาทีขึ้นไปขับทางไกลเป็นระยะทาง100กิโลเมตรเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดรับอากาศภายนอกเข้ามานะครับยกเว้นว่าขับในเมืองเนี่ยเราไม่สามารถที่จะรับอากาศภายนอกเข้ามาได้นะไม่งั้นมันก็จะได้ทั้งพวกมลพิษแล้วก็กลิ่นท่อไอเสียนะครับค่าคาร์บอนไดออกไซด์ภายนอกรถที่ผมวัดตอนนี้จะอยู่ที่664 ppm ก็จะอยู่ประมาณ 5-600 นะครับที่ผมพูดถึงอันนี้เป็นในกรุงเทพนะที่เราไปวัดดูบนดอยอ่างขางเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก400นะครับก็จะต่ำกว่านี้ลงไปอีกเดี๋ยวเชงมาลองนั่งด้านหลังให้ดูบ้างนะคะจากที่ลองนั่งเนี่ยก็รู้สึกว่าห้องโดยสารครึ่งหลังเนี่ยค่อนข้างกว้างขวางเลยนะคะแล้วก็เรื่องของพื้นที่วางเท้าหรือก็คือฟุตเวสเนี่ยก็ค่อนข้างกว้างเลยด้านหลังนี่ตัวแอมเบียนไลท์นะคะก็จะเป็นที่ไฟซ่อนตรงประตูนะคะแสงก็จะสะท้อนกับตัวคันโยกเปิดประตูนะคะเหมือนกับด้านหน้านะคะก็สอดรับกันสวยดีแล้วก็ตำแหน่งเบาะที่นั่งอยู่เนี่ยตอนนี้ก็รู้สึกว่ากำลังดีนะคะตัว headrest เนี่ยพอดีกับเชงเลยนะคือไม่ดันศีรษะมากเกินไปแล้วก็อันนี้สามารถที่จะน่าจะสามารถปรับได้ด้วยนะคะนิดนึงนะคะดูแล้วยังไงก็คิดว่าน่าจะปรับได้นะปุ่มปรับจะอยู่ทางนี้นะคะแล้วก็กดเข้าไปแล้วก็สามารถที่จะยกดันขึ้นมาได้นะคะสำหรับคนตัวสูงแล้วก็ระดับเริ่มต้นเนี่ยตอนนี้ก็รู้สึกว่ากำลังพอดีตัวที่วางแขนนะคะนี่เขาก็จะมี2ช่องนะคะช่องแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นช่องวางแก้วน้ำนะคะดูแล้วความสูงของตัวสันของที่วางเนี่ยมันค่อนข้างเตี้ยนะเดี๋ยวเราลองวางอย่างอันนี้เป็นแก้วน้ำแบบสูงทรงสูงก็พอได้อยู่นะโอเคอยู่แล้วก็เดี๋ยวเราลองวางขวดน้ำอันนี้ขนาด500-600 มิลลิลิตรนะคะขนาดมาตรฐานที่เราใช้กันได้อยู่นะแต่เดี๋ยวยังไงเราลองช่วงที่รถเคลื่อนที่ว่าเป็นยังไงกันอีกทีด้วยนะคะช่องต่อมานะคะเป็นช่องเก็บของเล็กๆก็จะเป็นแบบประมาณสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะแล้วก็มีความลึกอยู่นิดหน่อยอันนี้ก็ใส่พวกการ์ดพวกอะไรได้เล็กๆน้อยๆเศษเหรียญอะไรต่างๆนะคะแล้วก็มีอีกช่องเก็บของด้วยนะคะนอกจากทางด้านซ้ายนะคะที่ประตูเนี่ยอย่างตอนนี้ที่เราวางอยู่เนี่ยก็คือวางขวดน้ำวางแก้มน้ำได้นะคะอันนี้ถ้ามีขวดขนาดเล็กเนี่ยก็ใส่เพิ่มได้อีกนะคะแถมที่ด้านหลังของเบาะผู้โดยสารด้านหน้านะคะอันนี้ทั้งเบาะคนขับแล้วก็เบาะผู้โดยสารด้านหน้าด้วยเลยนะคะก็คือมีช่องเก็บของให้3ช่องเลยนะอันนี้จะเป็นช่องด้านในเนี่ยจะเป็นช่องครึ่งแบ่งครึ่งนะคะ2ช่องแล้วก็อันนี้ช่องเต็มอีก1ช่องเพราะฉะนั้นก็ถือว่าคันนี้เนี่ยดีไซน์พื้นที่จัดเก็บของมาได้ค่อนข้างดีเลยแล้วก็ตรงคอนโซลกลางนะคะนี้ก็จะมีช่องแอร์นะคะ2ช่องเป็นการปรับแบบแมนนวลนะคะปรับได้ง่ายอยู่นะคะ
แล้วด้านใต้เนี่ยเขาก็จะมีช่อง USB-A ให้1ช่องแล้วก็ USB-C ให้1ช่องก็จะเหมือนกับด้านหน้าที่มีให้ USB-C ช่อง1แล้วก็ USB-A ช่อง1พาไปขับทางไกลมาแล้วขับจากนอกเมืองเข้ามาในเมืองเดี๋ยวผมจะพาขับเข้าไปในเมืองช่วงที่รถติดนะครับวันนี้วันที่26ธันวาเป็นเวลาตอนนี้เวลา4 ทุ่มไม่แน่ใจว่าวันนี้รถจะยังติดอยู่หรือเปล่านะครับคือจะขับเข้าไปแล้วก็ดูว่าเวลาที่เราขับรถติดเนี่ยการใช้พลังงานจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็ทุกครั้งที่เรากลับมาขับรถใหม่นะครับมันจะมีค่าที่เราจะต้องมาปิดทุกครั้งถ้าเราไม่ชอบนะครับก็คือระบบตรวจสอบผู้ขับขี่อันนี้ก็คือกล้องตัวนี้นะครับก็จะตรวจจับใบหน้าผู้ขับขี่พฤติกรรมการขับขี่นะครับถ้าดูแล้วมีความเหนื่อยล้าก็จะมีเตือนขึ้นมาตัวเตือนการเสียสมาธิเนี่ยถ้าสมมุติเราขับอยู่แล้วก็เอามือถือขึ้นมาเล่นหรือว่าหันมามองจอนี้นานๆนะครับเขาก็จะเตือนขึ้นมาคันนี้เตือนบ่อยมากเลยนะครับแค่หันมาหน้าจอแป๊บเดียวก็เตือนเรามาที่ตรงนี้นะครับรูปรถยนต์ตรงนี้แล้วก็การรับรู้ห้องโดยสารนะครับมันจะอยู่ในการตั้งค่ารถยนต์นะครับแล้วก็การรับรู้ห้องโดยสารเราต้องเลื่อนที่แถบนี้นะครับเลื่อนมาจนสุดเลยนะเราก็ปิดไว้อีกจุดหนึ่งก็คือที่เมนู ADAS ฟังก์ชันช่วยการขับขี่ตัวเนี้ยถ้าเราเปิดไว้เวลาเรากดที่ปุ่มนี้นะครับจะเป็นการใช้งาน Adaptive Cruise Control ร่วมกับ Intelligent Cruise Control ของคันนี้ก็คือใช้ Adaptive Cruise Control ร่วมกับ Lane Centering นั่นเองนะครับที่ควบคุมให้รถอยู่กลางเลนแล้วก็ช่วยเลี้ยวให้เราเขาจะเรียกว่า ICC สำหรับใน BYD นะครับแล้วก็ระบบช่วยเหลือด้านความปลอดภัยคันนี้เขาทำมาดีนะครับมีรูปให้เราได้ดูด้วยว่าระบบต่างๆเนี่ยมันทำงานยังไงนะครับอย่างเช่นตรงนี้ระบบช่วยเตือนวัตถุเคลื่อนผ่านขณะเปิดประตูก็ทำให้เห็นนะครับถ้าเราเปิดประตูขณะที่มีมอเตอร์ไซค์วิ่งมาเขาก็จะมีเสียงเตือนระบบช่วยเปิดไฟสูงอัตโนมัติมีระบบต่างๆนะครับระบบควบคุมการทรงตัวบนทางลาดชันอันนี้คือ Hill Descent Control ที่เราจะใช้เวลาลงทางลาดชันนะครับแต่จะต้องเป็นทางลาดชันที่ระยะสั้นๆนะครับถ้าใช้ลงทางชันยาวๆเนี่ยเบรกจะร้อนนะครับคือระบบเนี่ยถ้าเป็นในรถที่เป็นน้ำมันอยู่นะครับแต่ก่อนเนี่ยถ้าสมมติระบบ Engine Brake หรือเราไม่ถนัดในการขับลงเขาเนี่ยตัวนี้ก็จะช่วยเราได้แต่พอเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยจะมีระบบมอเตอร์รีเจนเข้ามาช่วยคือเราไม่ต้องใช้โหมดนี้เลยก็ได้นะครับยิ่งเป็น BYD เวลาลงเขาเนี่ยเราก็เหยียบเบรกลงมาเลยเขาจะใช้มอเตอร์รีเจนช่วยหน่วงความเร็วนะครับยกเว้นว่าเวลาที่เราขับความเร็วต่ำๆเนี่ยต่ำกว่า20ต่ำกว่า15กิโลเมตรต่อชั่วโมงลงมาเนี่ยบางทีอาจจะไม่รีเจนนะครับก็ต้องระวังนะเวลาเราขับช่วงเทศกาลหรือทางที่มันแคบๆเราลงด้วยความเร็วต่ำเนี่ยก็สังเกตตัวเลขกิโลวัตต์ตรงนี้นะครับถ้ามันเป็น0หรือไม่ติดลบเนี่ยแสดงว่าเขาใช้เบรกก็อย่าใช้ระยะทางยาวเกินไปนะครับมันจะทำให้เบรกร้อนมากแล้วก็ถัดมาระบบช่วยออกนอกเลนอันนี้คือระบบเลนคีปนะครับถ้าเราขับในเมืองแล้วไม่ชอบก็ปิดตัวระบบนี้ไว้ปึ๊บคร่าวๆประมาณนี้นะครับที่เหลือถ้าใครชอบไม่ชอบระบบไหนก็เข้ามาเปิดแล้วก็ปิดระบบต่างๆในนี้ได้เลยโอเคเดี๋ยวไปขับในเมืองกันครับตอนนี้ขับมาถึงบริเวณหน้าสวนลุมแล้วนะครับก็จะขับไปทางเซ็นทรัลเวิลด์นะวันนี้ก็ยังรถติดๆเลยนะครับ4 ทุ่มครึ่งแล้วรถยังเยอะอยู่เลยสำหรับ BYD เนี่ยถ้าเรารีเซ็ตกราฟไปแล้วนะครับถ้าจะดูค่าเฉลี่ยได้อย่างน้อยมันต้องขับประมาณ50กิโลเมตรเลยนะมันจะเป็นค่าเฉลี่ยการใช้งานสำหรับ50กิโลเมตรที่ผ่านมานะครับนอกจากว่าเราขับมาแล้วเราก็ดับเครื่องนะครับที่ผมได้ทำให้ดูเมื่อวานนี้นะมันก็จะบอกระยะทางแล้วก็พลังงานที่เราใช้ตั้งแต่สตาร์ทเครื่องมาจนดับเครื่องนะครับลองใช้งาน Adaptive Cruise Control นะครับใช้งานในเมืองเปิดใช้งานกดเปิดใช้งานนี่มีพูดบอกด้วยนะครับเซตความเร็วไว้ที่60กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะห่างผมเซตไว้สักระดับ2นะครับดูว่ารถจะชะลอความเร็วเป็นยังไงบ้างนะก็ทำได้โอเคอยู่นะไม่ได้เบรกแรงมากนะครับเมื่อกี้ค่อยๆชะลอนะครับตอนนี้ผมยังเปิดใช้ระบบ ICC ไว้อยู่นะแล้วก็ลองดูนะครับสัญลักษณ์นะครับที่เป็นสีฟ้าๆตรงนี้ถ้าเราหักพวงมาลัยปุ๊บยกเลิกไป
แต่ก็กลับมาเปิดใช้งานใหม่นะครับเพิ่งเคยลองแบบว่าตอนที่รถหยุดอยู่กับที่นะครับดูตรงเส้นเลนก็ได้เนี่ยที่มันกลายเป็นสีขาวก่อนปุ๊บแล้วก็ปล่อยมือเนี่ยระบบกลับมาทำงานใหม่นะครับแล้วก็จะจับให้รถอยู่กลางเลนแล้วก็ดูสัญลักษณ์บนหน้าจอต่างๆนะครับตรงนี้ที่เป็นตัว N เนี่ยบอกถึงทิศที่เรากำลังขับไปนะครับ N ตอนนี้ก็คือไปทางนอร์ททิศเหนืออันนี้เป็นเวลาตอนนี้4 ทุ่มครึ่งแล้วก็คันนี้เวลาที่เราใช้งานในโหมดต่างๆจะไม่ได้เขียนบอกนะครับว่าเป็น Eco Normal หรือ Sport จะเป็นรูปอย่างนี้แทนเดี๋ยวผมลองกดเปลี่ยนโหมดให้ดูหิมะ ICC ปิดใช้งาน พอกดเปิดพอกดเปลี่ยนโหมดนะครับเขาปิด ICC เดี๋ยวผมต้องเปิดให้ ICC กลับมาถ้าโหมดหิมะมันจะปิด ICC เดี๋ยวไฟเขียวพอดีเปิดใช้งานแม็กแล้ว เดี๋ยวนะ ปิดใช้งาน ACC ผมทันไปกดเปลี่ยนโหมดพอดี รถคันข้างหน้าเคลื่อนออกไปแล้วโปรดเหยียบคันเร่งเพื่อสตาร์ทนี่นะครับเขาก็เตือนให้เราแตะคันเร่งเพราะว่ารถเนี่ยหยุดอยู่กับที่นานแล้วก็ลองดูตอนนี้ถ้าเป็นการเคลื่อนตัวไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะค่อยๆตามไปนะครับจริงๆถ้าขับในเมืองรถติดๆผมว่าน่าจะต้องเซตให้เป็นระยะสักระดับหนึ่งนะใกล้ๆเลยนะครับลองดูนะครับว่าเราจะพ้นไฟแดงนี้หรือเปล่าเว้นระยะห่างจากคันหน้าประมาณครึ่งคันนะครับที่เราเซตระยะห่างเป็นระดับ1เนี่ยไฟแดงละเดี๋ยวให้ดูบนหน้าจอกันต่อนะครับนี่วันนี้คนก็มาเที่ยวเซ็นทรัลเวิลด์กันเพียบเลยมาดูที่บนหน้าจอต่อนะครับเมื่อกี้ที่ผมกดเปลี่ยนโหมดให้ดูนะเดี๋ยวผมเหยียบเบรกไว้ก่อนนะเป็น Standard แล้วก็เป็น Sport นะครับคือ Standard Sport เนี่ย ICC ยังเปิดทำงานได้นะครับแต่เมื่อกี้พอเราเปลี่ยนไปโหมดหิมะเนี่ยเขายกเลิก ICC ออกไปเลยนะแล้วก็ผมให้ดูที่ตรงนี้ที่บอกว่ามันไม่ได้เขียนว่าเป็นโหมด Normal หรือ Sport นะครับจะเป็นสัญลักษณ์อย่างนี้แทนอันนี้คือ Sport แล้วก็ Standard จะเป็นรูปรถแล้วก็ใบไม้นี่คือ Eco ถัดมาที่เป็นรูปสีส้มๆเนี่ยอันนี้ผมปิดเลนคีปนะครับแล้วก็ที่เป็นรูปแก้วกาแฟเนี่ยอันนี้คือที่เราปิดระบบมอนิเตอร์ผู้ขับขี่นะครับมันก็จะเป็นสีส้มไว้อันนี้ก็คือเปิดไฟต่ำเปิดไฟหลีนะครับอันนี้โอเคก็คือรถพร้อมที่จะใช้งานแล้วก็อันนี้ ICC เราเซตไว้ที่ความเร็ว30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็จะขึ้นเป็นสีฟ้าตรงนี้ก็เป็นสปีดลิมิตบริเวณนี้นะครับตรงนี้ความเร็วของรถแล้วก็อันนี้คือที่เราใช้งาน ICC อยู่ระบบ Adaptive Cruise Control ร่วมกับ Intelligent Cruise Control นะครับอันนี้เป็นเกียร์ดีแล้วก็ที่ Standard ตรงนี้คือค่า Regen นะครับเรากดที่ปุ่มตรงเกียร์ได้เลย Standard แล้วก็ Larger จริงๆมันก็คือเบากับหนักนะครับตั้งไว้เป็น Standard แล้วก็อุณหภูมิภายนอกรวมถึงตรงนี้บลูทูธนะครับอันนี้เป็น Auto Brake Hold ตอนนี้เราใช้ตัว ICC อยู่เขาก็เลยจัดการให้เองนะครับตัว Auto Brake Hold เนี่ยก็เลยไม่ได้เป็นสีเขียวอันนี้ก็คือไฟสูงอัตโนมัติแล้วก็ By Spot นะครับดูใกล้ๆนะอันนี้ที่เป็นจำลองรถคันด้านหน้าเรานะครับมาดูที่ค่าคาร์บอนไดออกไซด์ในรถตอนนี้นะครับเนี่ยผมไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูตอนที่เราขับในเมืองนะขึ้นมา 5,400 แล้วนะครับคือขับในเมืองเนี่ยมันไม่สามารถที่จะรับอากาศภายนอกเข้ามาได้ค่าคาร์บอนไดออกไซด์นี่ก็จะสูงขึ้นมาระดับ 5,000 เลยขับไปทางเซ็นทรัลเวิลด์สยามพระราม1แล้วตอนนี้ขับมาทางคลองเตยนะครับเราก็จะวนไปทางสุขุมวิทช่วงที่รถยังเยอะๆอยู่เนี่ยใช้ความเร็วต่ำๆนะครับมาดูที่หน้าจอกันอีกครั้งนะครับตอนนี้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ 16.3 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับก็ยังวิ่งมาได้แค่ประมาณ18 กิโลเมตรนะครับแล้วก็มาดูที่ตรงนี้ถ้าเราลูดจากด้านบนลงมามันจะมีพวกปุ่มลัดนะครับให้เราเซตไว้ได้เนี่ยฝั่งนี้การควบคุมรถยนต์จะมีทั้งหมด6แล้วก็ปุ่มลัดเนี่ยมีอีก6เหมือนกันนะครับเรากด edit ตรงเนี้ย
ก็เลือกได้นะครับว่าจะเอาอะไรเข้ามาไว้บ้างที่เป็นปุ่มลัดทั้งหลายนะครับพวกไล่ฝ้าหรือลมเย็นที่เบาะก็เลือกได้ด้วยแล้วก็ตรงนี้ปุ่มลัดก็เอาเข้ามาเพิ่มได้นะครับก็เอาเข้าเอาออกนะพวกจับภาพหน้าจอปิดเสียงปิดหน้าจอเนี่ยเราต้องสลับนะครับมันใส่ไว้ได้ทีละ6อันนี้ก็เอาเสียงขึ้นเสียงลงจากทางนี้นะครับควบคุมแสงหน้าจอที่ตรงนี้ได้เลยและตอนนี้ก็ขับมาถึงเยาวราชแล้วนะครับระยะทางรวมตอนนี้อยู่ที่33กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยลดลงมาอยู่ที่ 15.1 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรนี่เริ่มใกล้เคียงกับตอนที่เราขับทางไกลนะครับแล้วก็ใช้ความเร็ว80ถ้าขับในเมืองแล้วได้ค่าเฉลี่ยสักประมาณ15เนี่ยชาร์จเต็ม 100% ครั้งหนึ่งนี่ก็ขับได้500กิโลเมตรกว่าๆเลยนะครับถ้าขับแบบแบตหมดก็อาจจะสัก530กิโลเมตรถ้าขับให้แบตเหลือไว้สักนิดหน่อยเนี่ยก็500กิโลเมตรก็ถึงอยู่นะครับถ้าใช้ไฟอยู่ที่15กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับเราเอาปริมาณความจุแบตนะครับที่ 82.5 เนี่ยมาหารกับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับที่ 15.1 หรือประมาณ15เนี่ยก็จะได้ระยะทางประมาณ500กิโลเมตรกว่าๆนะครับหลังจากที่นั่งเบาะหลังมามากกว่า1ชั่วโมงนะคะก็รู้สึกว่าตำแหน่งของเบาะเนี่ยก็ค่อนข้างโอเคอยู่แล้วก็เบาะคันนี้เนี่ยสามารถที่จะปรับเอนได้นะคะอย่างที่เห็นอยู่ในจอเนี่ยตอนนี้ก็คือปรับเอนสุดแล้วนะคะก็เป็นตำแหน่งที่เชงรู้สึกว่าสบายสุดสำหรับเชงด้วยถ้าใครต้องการปรับการเอนของเบาะนะคะอย่างถ้านั่งอยู่ด้านซ้ายเนี่ยที่ปรับเนี่ยจะอยู่ที่ตรงนี้นะคะเป็นคันโยกแบบแมนนวลนะคะก็คือโยกแล้วก็ดึงขึ้นมานะคะแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราปรับกลับลงไปก็ถือว่าปรับเอนองศาได้เยอะระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าไม่ได้เยอะเวอร์นะอันนี้ก็คือปรับเอนสุดแล้วก็จะพอนั่งแล้วเนี่ยโพสิชันก็จะประมาณนี้แต่ว่าพอลองนั่งตอนขับในเมืองเนี่ยที่ถนนเนี่ยมันไม่เรียบนะแล้วก็มีพวกรอยต่อมีพวกฝาท่อเยอะๆนะคะก็รู้สึกว่าเมื่อวิ่งด้วยความเร็วต่ำเนี่ยข้างหลังเนี่ยก็จะมีความกระเด้งพอสมควรนะคะอันนี้ถ้าใครปกติแล้วเนี่ยเวลาขับรถเนี่ยจะมีผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยก็อยากให้ชวนกันมาลองนั่งเทสต์ไดรฟ์ดูด้วยกันนะคะว่านั่งแล้วเป็นยังไงเรื่องของอื่นๆเนี่ยก็รู้สึกว่าด้านหลังเนี่ยก็มีความโปร่งโล่งนะเพราะว่าพอเป็นหลังคา Panoramic Glass Roof ด้วยเนี่ยมันก็เลยให้ความรู้สึกที่มันมีความโปร่งโล่งดีแล้วก็ Headroom เนี่ยจริงๆก็ยังเหลืออีกเยอะนะคะอย่างเชงสูง152เซนเนี่ยถ้าวัดขึ้นไปนี่ก็อีกเกิน20เซนนะคะที่ยังเหลืออยู่มาดูที่กราฟการใช้พลังงานนะครับตอนนี้ผมขับในเมืองได้ระยะทางครบ50กิโลเมตรแล้วนะครับเราใช้เวลาขับไปประมาณเกือบ3ชั่วโมงนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่14กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับเพราะว่าคันนี้มอเตอร์ทำงาน2ตัวตลอดเวลาแล้วก็ที่ค่าเฉลี่ยนี้นะครับถ้าเราขับใช้งานในเมืองเนี่ยมันถึง500กิโลเมตรสบายๆนะครับถ้าได้ประมาณ 14-15 ทีนี้ถ้าเราจะคำนวณต่อกิโลเมตรนะครับว่าค่าใช้จ่ายอยู่ที่เท่าไหร่สำหรับค่าเฉลี่ยนี้นะก็เอา 1,000 วัตต์เอาร์นะครับหารด้วย140วัตต์เอาร์ก็จะได้ประมาณ7กิโลเมตรถ้าเราชาร์จตู้ DC ข้างนอกเนี่ยก็ตกกิโลเมตรละบาทพอดีเลยแต่ว่าถ้าเราชาร์จที่บ้านหรือเป็นพวกมิเตอร์ TOU เนี่ยที่ค่าไฟอยู่ประมาณไม่เกินสัก5บาทนะครับพอหารออกมาต่อกิโลเมตรเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 50-60 สตางค์นะครับถือว่าถูกมากเลยนะครับต้องบอกว่าคันนี้คือรถที่เป็น500กว่าแรงม้านะครับแต่ถ้าขับในเมืองหรือขับแบบประหยัดเนี่ยค่าไฟไม่ถึงบาทเลยคือบางทีเราเอาเฉพาะราคารถเนี่ยไปเทียบกับรถที่เป็นรถน้ำมันราคาใกล้กันนะครับแต่ผมอยากให้เทียบกันที่พละกำลังของรถนะครับส่วนใหญ่เนี่ยรถไฟฟ้าที่ราคาใกล้เคียงกับรถน้ำมันแต่สเปคหรือพละกำลังเขาเนี่ยมันมากกว่านะครับก็เลยอยากให้เทียบกันด้วยแรงม้าที่ใกล้เคียงกันนะครับเมื่อวานที่เราขับไปต่างจังหวัดนะครับไม่ค่อยมีทางโค้งให้ได้ลอง Adaptive Cruise Control เดี๋ยววันนี้ผมลอง Adaptive Cruise Control บนทางด่วนนะครับข้างหน้าเนี่ยเป็นช่วงโค้งพอดีใช้ความเร็วสักประมาณ110ดูนะครับ
ตอนนี้เซตความเร็วไว้ที่110นะครับผมประคองพวงมาลัยไว้ด้วยนะครับแล้วก็จะลองเข้าโค้งดูโค้งตรงนี้นะครับนี่ถึงแม้เราจะประคองพวงมาลัยไว้โอ้โหเกือบจะหลุดโค้งนะครับถ้าเป็นโค้งประมาณเมื่อกี้นะข้างหน้านี่มันจะเป็นโค้งเยอะหน่อยนี่ผมต้องยกเลิกไปก่อนนะครับแล้วก็ผมจะพูดถึงตัว Buy Spot นะในคันนี้นะครับเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยแล้ว Buy Spot เขาแจ้งว่ายังมีรถอยู่ในจุดอับนะครับวันนี้ที่ผมได้ใช้งานในเมืองเนี่ยมีช่วงที่ผมเปิดไฟเลี้ยวแล้วตัวรถเนี่ยจับเห็นว่ามีมอเตอร์ไซค์อยู่ในจุดที่เป็นจุดอับนะครับเขาก็เตือนขึ้นมานะทีนี้ผมก็ค่อยๆเลี้ยวออกไปเพราะว่ากะว่าเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์เขาผ่านไปเราก็เข้าไปเลนนั้นนะครับแต่ตัวรถเนี่ยเขาจะดึงกลับเลยนะครับถึงแม้ว่าเราจะเปิดไฟเลี้ยวอยู่แล้วก็ขับออกไปนะถ้าตัวไฟ Buy Spot เนี่ยเตือนว่ามีรถอยู่ในจุดอับพวงมาลัยจะดึงเรากลับเข้าเลนเดิมนะครับระหว่างที่เราใช้งาน ICC อยู่เนี่ยถ้าเราหักพวงมาลัยนิดนึงระบบที่ช่วยให้รถอยู่กลางเลนเขาก็จะยกเลิกไปชั่วคราวนะครับแล้วก็กลับมาทำงานใหม่ตรงนี้เหมือนตอนที่ผมทดสอบให้ดูขณะที่ว่ารถติดไฟแดงอยู่เราหักพวงมาลัย ICC ก็ยกเลิกไปชั่วคราวแล้วก็กลับมาทำงานให้ใหม่นะครับตอนนี้ตรงนี้มีการโค้งเล็กน้อยความเร็วตอนนี้อยู่ประมาณ88กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้ก็เข้าโค้งได้สมูทอยู่นะครับเวลาที่เราปรับระยะห่างจากคันหน้าเนี่ยตัวระยะห่างจะโชว์อยู่แค่จอตรงนี้นะครับบนหน้าจอ Head Up Display เนี่ยจะไม่มีโชว์ระยะห่างเวลาที่เราปรับนะข้างหน้ามีรถที่ขับช้าช่วงโค้งข้างหน้านะครับแล้วก็เซตความเร็วไว้แค่ประมาณ60ตอนนี้ระบบกลับมาทำงานนะครับจะลองให้เข้าโค้งสัก60อย่างนี้ไม่ได้นะครับนี่จะหลุดโค้งออกไปเลยข้างหลังไม่มีรถตามมานะถ้าเป็นโค้งเยอะๆอย่างแบบนี้ระหว่างที่เราใช้งาน Adaptive Cruise Control นะครับอย่างเช่นตอนนี้ผมเซตความเร็วไว้ที่100แล้วผมเร่งความเร็วขึ้นมา120แล้วยกเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยเขาจะปล่อยให้รถไหลไปก่อนนะครับแล้วค่อยๆดรอปความเร็วลงมาเนี่ยความเร็วค่อยๆลดลงมาเพื่อที่จะมาอยู่ที่ความเร็ว100ที่เราเซตไว้นะครับก็ถือว่าสมูทดีนะบางคันเนี่ยถ้าเราเซตความเร็วไว้ที่100แล้วเราเหยียบคันเร่งขึ้นไปที่ความเร็ว120พอเรายกเท้าออกเนี่ยเขาจะรีบชะลอลงมาแต่คันนี้จะเหมือนว่าปล่อยให้รถไหลไปก่อนแล้วค่อยๆลดความเร็วลงมาแล้วก็เวลาที่เราใช้งาน Adaptive Cruise Control เนี่ยก็มีการรีเจนได้ด้วยนะครับจะเห็นว่าถ้าผมเร่งความเร็วเข้าไปเนี่ยแล้วก็ยกเท้าออกค่ารีเจนตรงนี้ก็จะติดลบนะครับโหมดการขับขี่เนี่ยคันนี้จะมีมาทั้งหมด4โหมดนะครับมี Eco Normal Sport แล้วก็หิมะผมลองเร่งดูในโหมด Eco ก่อนนะครับที่ความเร็วสัก90แล้วเราแตะคันเร่งเข้าไปถ้าแตะเบาๆก็จะออกตัวอย่างสมูทนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นโหมด Eco เนี่ยถ้าเรากดลงไปแรงๆที่คันเร่งสักแป๊บเนี่ยจะรู้สึกว่าอาการดึงเนี่ยมาเลยนะทีนี้เดี๋ยวผมลดความเร็วลงมาที่90เหมือนเดิมมาที่โหมด Standard ในโหมด Standard แค่แตะลงไปที่คันเร่งเบาๆเนี่ยก็ดึงขึ้นมาชัดเจนขึ้นกว่าโหมด Eco นะครับแล้วก็ถ้าเราเหยียบลงไปลึกๆก็ดึงไปแล้วก็รู้สึกว่าหน้ารถเนี่ยยกขึ้นมานิดนึงทีนี้ลดความเร็วลงมาหน่อยมาที่โหมดสปอร์ตดูนะครับที่ความเร็ว90เหมือนเดิมแล้วก็แตะคันเร่งเบาๆอันนี้ก็ดึงออกมาในระดับหนึ่งนะครับถ้าแตะเบาๆเนี่ยลองอีกทีจะรู้สึกว่ามันแรงขึ้นมากว่า normal อีกนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้ากดลงไปแรงๆนะครับที่ความเร็วประมาณ90เนี่ยเหมือนเร่งแซงนะนี่ก็จะพุ่งขึ้นมานะครับขึ้นมา120เวลาที่เราใช้รีเจนเป็น standard เนี่ยก็จะไม่ค่อยรู้สึกถึงอาการหน่วงของตัวรถสักเท่าไหร่นะครับก็จะใกล้เคียงกับเวลาที่เราใช้รถน้ำมันนะครับเดี๋ยวผมดูในโหมดสปอร์ตเลยนะครับที่โหมดสปอร์ตเนี่ยเดี๋ยว
รอพ้นเนินข้างหน้านี้ก่อนนะผมจะลองดูค่ารีเจนนะครับตอนนี้ตั้งรีเจนไว้เป็นสแตนดาร์ดก่อนนะครับแล้วก็เราขับที่ความเร็วสัก100นะ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ยกเท้าออกจากคันเร่งค่ารีเจนจะอยู่ประมาณ-23 กิโลวัตต์นะครับในการรีเจนแบบสแตนดาร์ดแล้วก็ผมจะปรับเป็นรีเจนแบบลาร์เจอร์นะครับเป็นรีเจนหนักขึ้นมาหน่อยความเร็วที่100เดี๋ยวเพิ่มเป็นความเร็วเป็น100แล้วก็ยกเท้าออกจากคันเร่งค่ารีเจนอยู่ที่-54 กิโลวัตต์ก็ถ้าเทียบกันเนี่ยแรงกว่ากันเท่าตัวนะครับถ้ารีเจนสแตนดาร์ดเนี่ยลบประมาณ23-25 กิโลวัตต์พอเป็นรีเจนหนักเนี่ยลาร์เจอร์จะเป็น-55 กิโลวัตต์นะครับโดยประมาณในเราลองเทียบกันที่โหมด Eco ดูอีกทีนะครับว่าถ้าเป็นโหมด Eco แล้วรีเจนหนักเหมือนกันเอาความเร็วสัก100นะครับ100แล้วผมยกเท้าจากคันเร่งก็รีเจน-55 กิโลวัตต์นะครับรีเจนเนี่ยเท่ากันเลยนะไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco Standard Normal นะครับผมขับอยู่ในโหมด Eco แล้วก็เซตค่ารีเจนไว้เป็นแบบหนักนะครับเดี๋ยวข้างหน้านี้จะมีลงเนินแล้วผมจะลองเหยียบเบรกเพื่อดูค่าการรีเจนนะครับว่าจะได้สักประมาณสักเท่าไหร่ตรงนี้ลงเนินพอดีแล้วก็เราลองเหยียบเบรกหนักๆดูก็-93 กิโลวัตต์นะครับเมื่อกี้ผมลองกดไปก่อนหน้านี้มันก็ขึ้นไปสูงสุดเท่าที่เห็นประมาณ100 กิโลวัตต์ลองตรงนี้สักทีหนึ่งไม่มีรถอยู่ข้างหลังใกล้ๆนะครับเราขับลงเนินมาแล้วก็เหยียบเบรกแบบนี้มันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ก็เท่าที่เห็นตัวเลขสูงสุดของรีเจนนะครับก็ประมาณ-100 กิโลวัตต์คราวนี้เราไม่ได้ไปขับลงเขานะขับลงเขาเนี่ยมันจะดูค่ารีเจนได้ไม่ยากเลยนะครับอันนี้เราก็ทดลองดูบนทางด่วนช่วงที่ไม่มีรถนะเวลาที่ไปขับลงเขานะครับอย่างที่ผมได้ทดลองให้ดูกับหลายๆคันแนะนำให้ใช้การรีเจนของรถนี่แหละยิ่ง BYD นะครับที่เคยลองมาเนี่ยขับลงจากดอยอ่างขางอุณหภูมิจานเบรกนี่แทบจะไม่ต่างกันกับตอนที่เราเริ่มต้นขับลงจากยอดดอยนะครับไม่แนะนำให้ไปใช้ระบบ Hill Descent Control ที่เป็นระบบช่วยลงทางลาดชันนะครับอันนั้นน่ะเขาจะใช้เบรกล้วนๆเลยนะครับเขาจะตัดการรีเจนออกไปหรืออาจจะให้มีการรีเจนแค่เล็กน้อยถ้าดูในคลิปวิดีโอหลังๆที่ผมพาขับลงจากดอยอ่างขางนี่จะเห็นเลยนะครับแต่ละยี่ห้อเนี่ยใช้ Hill Descent Control ลงทางชันมาเนี่ยเบรกร้อนทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่าถ้าเราใช้แค่ระบบรีเจนของตัวรถเนี่ยอุณหภูมิจานเบรกนี่แทบจะไม่แตกต่างกันกับก่อนที่เราจะขับลงเลยนะครับตอนแรกเนี่ยผมว่าจะใช้ Car Scanner เพื่อดูพวกอุณหภูมิมอเตอร์หรืออุณหภูมิแบตเตอรี่นะครับแต่ผมลองเลือกโปรไฟล์ที่เป็น C-Lion ในแอป Car Scanner แล้วอ่ะคือมัน Connect ได้นะครับแต่มันไม่มีค่าส่งมาให้ดูเลยก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับใครลองใช้งานแล้วมันสามารถดูได้นี่ก็แนะนำมาคอมเมนต์บอกผมให้หน่อยนะแต่ที่ผมลองดูเนี่ยแล้วมันไม่ส่งค่ามาเลยไม่รู้ว่าผมเซตผิดหรือว่าเป็นเพราะว่าตัวรถกับโปรไฟล์เนี่ยยังไม่ตรงกันนะครับเริ่มชาร์จจากแบตเตอรี่ 9% นะครับใช้เวลาไปประมาณเกือบ1นาทีเนี่ยแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 11% แล้วก็กำลังไฟเนี่ยอยู่ที่148 กิโลวัตต์เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะได้กำลังไฟ148 กิโลวัตต์เนี่ยไปจนถึง 54% เลยหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้เราชาร์จจากแบตเตอรี่ต่ำๆแล้วก็ความร้อนสะสมที่แบตเตอรี่เนี่ยมันก็จะสะสมขึ้นสูงเรื่อยๆนะครับถ้าเราชาร์จที่กำลังไฟสูงขนาดนี้เราจะได้ดูการระบายความร้อนของ C-Lion 7 นะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างถ้ารับกำลังไฟเนี่ยเรียกว่าแทบจะเต็มสเปคเลยนะครับ148 กิโลวัตต์ก็เกือบจะ150อยู่แล้วอุณหภูมิภายนอกตอนนี้อยู่ประมาณ26-27 องศานะครับกำลังไฟบนหน้าจอรถเนี่ยอยู่ที่ 146.4 กิโลวัตต์แล้วก็มีขึ้นมาบอกเราด้วยนะครับว่าระบบควบคุมอุณหภูมิอัจฉริยะของแบตเตอรี่เนี่ย
กำลังทำงานอยู่ดูอุณหภูมิลดระหว่างที่ชาร์จแบตนะครับตอนนี้เราชาร์จอยู่กับตู้150กิโลวัตต์จากแบตเตอรี่ 9% ชาร์จมา5นาทีเนี่ยแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 22% แล้วก็กำลังไฟยังอยู่ที่148กิโลวัตต์นะครับก็รับเต็มสเปคเลยอุณหภูมิด้านหน้าเนี่ยจะสูงกว่าส่วนอื่นๆเพราะว่าระบบระบายความร้อนต่างๆจะอยู่ทางโซนด้านหน้านะครับอุณหภูมิภายนอกตอนนี้อยู่ที่26องศาบริเวณนี้ก็จะมีลมระบายอากาศออกมานะครับอยู่ประมาณ39องศาอุณหภูมิบริเวณที่เก็บของตรงนี้ก็ไม่ได้ร้อนเลยนะครับอยู่ประมาณ32องศาอาจจะมีถ้าเราดูตรงนี้จะมีความร้อนขึ้นมาทางด้านข้างหน่อยนะครับทางด้านซ้ายขวามันจะมีแผ่นปิดอยู่ถ้ายกแผ่นที่เป็นแผ่นรองขึ้นมาเนี่ยอุณหภูมิก็จะอยู่ประมาณ43องศานะครับบริเวณซุ้มล้อทั้งซ้ายและขวาเนี่ยก็จะมีลมที่ระบายอากาศออกมาก็จะอยู่เนี่ยประมาณ 36-38 องศาดูด้านหน้านะครับตรงนี้อยู่ที่30กว่านะครับบริเวณจุดที่มีกล้องเนี่ยอุณหภูมิก็จะสูงกว่าจุดอื่นๆนะครับประมาณ30เกือบ40องศาแล้วก็ดูที่ด้านใต้นะครับที่แบตเตอรี่อันนี้มันจะมีตัวครอบแบตเตอรี่อยู่นะครับก็30กว่าองศามาดูที่ด้านท้ายต่อนะครับอุณหภูมิโดยรวมก็ไม่ได้มีจุดไหนที่จะร้อนกว่าปกตินะก็จะมีพวกที่เป็นกล้องนะครับกล้องก็จะอยู่เกือบ40องศาตอนนี้เราชาร์จมาแล้ว7นาทีนะครับแบตเตอรี่ขึ้นมาที่ 28% แล้วก็กำลังไฟเนี่ยก็ยังอยู่ที่148กิโลวัตต์ตอนนี้ขณะที่ชาร์จอยู่นะครับแรงดันไฟอยู่ที่612โวลต์กระแสไฟอยู่ที่243แอมป์ดูอุณหภูมิของสายไฟนะครับอยู่ที่32องศาทำให้เห็นภาพได้เลยนะครับว่าถ้าเป็นรถที่เป็นเทคโนโลยี800โวลต์เนี่ยพวกสายไฟที่อยู่ในรถที่จ่ายไฟด้วยแรงดันมากกว่า400โวลต์ขึ้นมาเนี่ยประมาณ 500-600 โวลต์ก็จะเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีของ800โวลต์นะครับจะเห็นว่าอุณหภูมิสายไฟเนี่ยมันจะไม่สูงมากเพราะว่าเขาใช้แรงดันที่สูงไม่ต้องดันให้กระแสมันสูงสมมุติว่าที่เราชาร์จอยู่เนี่ยเป็นรถ400โวลต์แล้วก็รับกำลังไฟอยู่150กิโลวัตต์เนี่ยมันจะต้องรับกระแสไฟเกือบ400แอมป์นะครับทำให้สายไฟเนี่ยมันจะอุณหภูมิสูงกว่านี้นะแต่ตอนนี้เรารับกระแสไฟอยู่แค่243แอมป์ทำให้อุณหภูมิสายไฟเนี่ยก็ไม่สูงไปกว่านี้นะครับพอแบตเตอรี่ 36% นะครับปรากฏว่ากำลังไฟเนี่ยดรอปเหลือ100กิโลวัตต์นะผมคิดว่าอาจจะเป็นเพราะอุณหภูมิแบตเตอรี่เนี่ยเริ่มสูงขึ้นแล้วนะครับตัว BMS เนี่ย Battery Management System เนี่ยก็เลยให้ตัวรถเนี่ยรับกำลังไฟดรอปลงนะครับเหลือแค่100กิโลวัตต์ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าอุณหภูมิยังไม่สูงจนเกินไปนะครับเราจะรับกำลังไฟได้เกือบ150กิโลวัตต์ได้จนถึง 54% เลยนะปรากฏว่าตอนนี้กำลังไฟดรอปลงเร็วกว่าที่ผมคิดนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยเพราะว่าเราชาร์จมาจากแบตเตอรี่ที่เปอร์เซ็นต์ต่ำๆนะครับที่ 9%ทำให้อุณหภูมิมันสะสมขึ้นมาเรื่อยๆเพราะเรารับกำลังไฟเข้าไปแบบแทบจะแรงสุดของที่รถจะรับได้แล้วจริงๆแล้วถ้าเราเอาไปชาร์จกับเช่นตู้ปตท.นะครับที่รับกำลังไฟ120กิโลวัตต์เนี่ยแบบนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้ขึ้นไปแบบจะเต็มแม็กนะผมว่าแบบนั้นนะอาจจะชาร์จได้ดีกว่านะ120แต่ว่าได้แบบยาวๆไม่โดนดรอปกำลังไฟก่อนนะครับ
I'm doing just fine out in the islands where the time goes a little more my pace. I've been floating coast to coast, Bahamas to Puerto Rico. It don't matter if I'm lost because I know when I'm with you I'll know. When I'm with you I'll know. ความสูงจากใต้ท้องรถถึงพื้นนะครับ จุดที่ต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะที่ปลายพลาสติกนี้นะครับถึงพื้นประมาณ13เซนติเมตรแล้วก็บริเวณถัดมานะครับแบตเตอรี่จุดด้านหน้าเนี่ยประมาณ19เกือบ20เซนติเมตรแล้วก็ไล่มาที่ด้านหลังตรงนี้ก็จะอยู่ประมาณ20เซนติเมตรนะครับวัดที่ตรงใต้ท้องนะครับจากใต้ท้องแบตเตอรี่ถึงพื้นเมื่อวานที่บรรทุกน้ำหนัก200กิโลกรัมเนี่ยด้านท้ายเนี่ยจะยุบลงไปประมาณ1เซนติเมตรนะครับเหลืออยู่19เซนจากแบตเตอรี่ถึงพื้นแล้วก็บริเวณด้านหลังตรงนี้จะอยู่ประมาณ25เซนติเมตรแล้วก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับถ่ายให้ดูไฟรอบคันนะครับที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือเราเปิดไฟฉุกเฉินไว้ตัวไฟฉุกเฉินหรือไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะเป็น sequential นะครับวิ่งจากด้านในออกมาด้านนอกรวมถึงมีไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกด้านข้างนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมให้เชงเขาลองกดเปิดไฟสูงนะครับไฟสูงจะอยู่ที่ด้านในนะเวลาที่เรากดเปิดไฟสูงแล้วก็จะมีไฟ cornering light นะครับดวงที่อยู่ตรงนี้เขาจะส่องไปทางด้านข้างนะครับเวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวขวาก็จะส่องออกไปทางมุมทางด้านขวาเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะดูองศาของไฟนะครับที่กระจายไปตอนนี้แล้วก็เวลาที่เปิดไฟสูงจะเห็นว่าสว่างขึ้นไปด้านบนนู้นเลยทีนี้เรามาดูทางด้านหลังที่ด้านหลังนะครับจะเห็นว่าตอนนี้ไฟฉุกเฉินที่เปิดอยู่ก็จะวิ่งเป็น sequential จากด้านในออกด้านนอกแล้วก็ไฟถอยเนี่ยจะอยู่ที่ตำแหน่งตรงด้านบนนี้เลยนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นไฟตัดหมอกอยู่ที่ด้านล่างตอนนี้ผมเซตให้มันเปิดอยู่นะครับปกติตรงนี้จะไม่ติดนะซ้ายและขวาเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวไฟ cornering light นะครับเมื่อกี้ตอนที่ผมได้ถ่ายให้ดูรอบคันเนี่ยให้ใส่เกียร์ R ไว้อยู่ตัว cornering light ทั้งซ้ายและขวาเขาจะเปิดขึ้นมาเลยนะเดี๋ยวผมลองให้ใส่เกียร์ R อีกทีนึงนะครับนี่พอใส่เกียร์ R เนี่ย cornering light ทั้งซ้ายและขวาจะติดขึ้นมานะครับแล้วก็พอเราใส่เกียร์ P เดี๋ยวลองดูนะครับ cornering light จะปิดลงไปแล้วก็เวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวาเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเนี่ยตอนนี้เปิดไฟเลี้ยวซ้าย cornering light ทางซ้ายก็ส่องไปทางนู้นแล้วก็มาดูที่ทางขวานี่นะครับเนี่ยจะเห็นว่าไฟ cornering light เนี่ยจะติดขึ้นมาเวลาที่เราหักพวงมาลัยหรือว่าเปิดไฟเลี้ยวนะครับทีนี้เดี๋ยวลองให้หักเปิดไฟเลี้ยวซ้ายดูนะครับปึ๊บเนี่ยเขาก็จะปิดทางด้านขวาแล้วก็ไปส่องสว่างออกไปทางด้านซ้ายนะครับก็จะช่วยให้เวลาที่เราขับรถหรือเข้าโค้งไปเนี่ยจะมีไฟส่องนำไปก่อนด้วยนะครับเวลาที่เราขับรถอยู่เนี่ยผมเข้าเกียร์ดีแล้วก็ปล่อยให้รถไหลไปนะครับเวลาที่เราเข้าเกียร์ดีอยู่เนี่ยเรากดที่เกียร์รถจะไม่เปลี่ยนเกียร์นะครับแต่จะมีข้อความขึ้นมาบนหน้าจอนะครับให้เหยียบแป้นเบรกแล้วก็บวกกันเข้าเกียร์นะแปลว่าเวลาที่เราขับรถอยู่นะครับโดนเกียร์เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคันนี้จะไม่เปลี่ยนไปเป็นเกียร์ว่างนะครับเราเหยียบเบรกเพื่อหยุดถึงจะเปลี่ยนเกียร์ได้ถ้าเราใส่เกียร์ R ตอนนี้กำลังถอยอยู่ที่ความเร็วประมาณ2 3 4 5แล้วกดใส่เกียร์ดีรถจะหยุดนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นเกียร์ดีให้ไม่เหมือนตอนที่เราใส่เกียร์ดีแล้วรถเคลื่อนที่อยู่ตอนนั้นจะไม่สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้นะครับพอร์ต USB-C คันนี้ที่ให้มาทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจ่ายกำลังไฟได้สูงสุดถึง60 วัตต์นะครับ
ก็ใช้ชาร์จพวกโน้ตบุ๊ก MacBook ได้เลยนะส่วนพอร์ต USB-A ด้านหน้าเนี่ยจ่ายไฟอยู่ประมาณ5โวลต์ 1.5 แอมป์นะครับก็ประมาณ 7.5 วัตต์ทดสอบพอร์ต USB-A ด้านหลังนะครับอันนี้ผมเสียบจาก USB-A แล้วมาเป็น USB-C นะครับก็จะรองรับโปรโตคอล FCP 5 โวลต์ 9 โวลต์ AFC 5 โวลต์ 9 โวลต์แล้วก็ Quick Charge 3.0 นะครับตั้งแต่5 โวลต์ถึง 12 โวลต์เรามาดูกำลังไฟที่เขาจ่ายได้นะครับนี่สูงสุดถึง 18 วัตต์นะครับทดสอบ Wireless Charge นะครับในคันนี้สเปคของ Wireless Charge คือ 50 วัตต์เครื่องเทสของผมเนี่ยตอนนี้ก็รองรับ 50 วัตต์แล้วนะครับสังเกตที่ตัวเลขตรงนี้เนี่ยจ่ายกำลังไฟมาเต็มเกือบ 50 วัตต์เลยนะครับสำหรับมือถือ iPhone หรือ Samsung เนี่ยปกติก็จะชาร์จไวเลสอยู่แถว15 วัตต์นะครับอันนี้ถ้าเป็นพวกหัวเว่ยเนี่ยถึงจะรับได้ถึง50 วัตต์ผมจะลองขยับให้ดูนะครับที่ผมเคยทำให้ดูเนี่ยเวลาที่เราชาร์จไวเลสชาร์จเนี่ยมือถือควรจะวางอยู่ที่ตำแหน่งกึ่งกลางพอดีนะครับถ้าหากว่าเวลาที่เราขับรถแล้วมันเคลื่อนที่เนี่ยกำลังไฟที่ชาร์จเนี่ยอาจจะดรอปลงนะผมลองขยับให้ดูนะครับเนี่ยลดลงมา48 42 วัตต์33 วัตต์แล้วนี่นะครับถ้าตำแหน่งที่กึ่งกลางก็จะรับกำลังไฟได้เต็มแล้วก็บริเวณตรงนี้จะมีลมที่เป่าขึ้นมาเพื่อระบายความร้อนมือถือระหว่างที่เราชาร์จไวเลสนะครับยิ่งชาร์จแรงๆเนี่ยชาร์จไปนานๆมือถือเราก็จะร้อนมากนะครับก็จะมีลมเป่าตรงนี้ขึ้นมาเวลาที่เราวางมือถือชาร์จเนี่ยก็จะรู้สึกได้ถึงลมที่เป่าขึ้นมาตรงนี้นะครับลมเป่าขึ้นมาค่อนข้างแรงเลยทีเดียวแบตเตอรี่แรงดันต่ำเนี่ยจะอยู่ใต้เบาะผู้โดยสารด้านหน้านะครับที่ตำแหน่งตรงนี้เปิดมาจะเห็นขั้วของแบตเตอรี่อยู่นะครับอันนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะ60 แอมป์นะครับ14 แอมป์อาวเวอร์ผมลองใช้คาร์สแกนเนอร์นะครับต่อกับ C Lion เนี่ยปรากฏว่ามันยังไม่มีข้อมูลมาโชว์นะครับตอนนี้ผมเลือกเป็นโปรไฟล์ของ CU แล้วก็ C Lion ผมเลือกให้ดูนะครับแล้วก็ Connect Connect ได้ปกตินะครับทีนี้เรามาดูที่ข้อมูลคือที่หน้าข้อมูลเนี่ยมันไม่ดึงข้อมูลขึ้นมาโชว์เลยนะครับผมลองสลับมือถือดูแล้วก็ไม่มีข้อมูลมาโชว์ทั้งที่มีโปรไฟล์อยู่นะครับเลยไม่สามารถดูพวกอุณหภูมิดูค่าต่างๆได้อันนี้ไม่แน่ใจต้องรอเขาอัปเดตมาใหม่หรือเปล่านะครับสำหรับตัว Car Scanner เนี่ยหรือถ้าใครลองใช้แล้วใช้งานได้ก็ฝากคอมเมนต์บอกไว้ด้วยนะครับพอดีผมลองแล้วมันไม่ขึ้นเลยเดี๋ยวลองดูอีกโปรไฟล์หนึ่งนะครับแล้วก็เป็น EV ตัวนี้กด Connect Connect ได้เหมือนกันนะครับทีนี้ข้อมูลก็ไม่ขึ้นเหมือนกันตอนแรกคิดว่าจะได้ดูข้อมูลจาก Car Scanner กลายเป็นว่ามันไม่ส่งข้อมูลเข้ามานะครับถ่ายให้ดูลมเย็นบริเวณเบาะผู้โดยสารนะครับในคันนี้จะมีเฉพาะเบาะที่เป่าลมนะครับจะไม่มีฮีตเตอร์ที่เบาะดูใกล้ๆจะเห็นตำแหน่งที่ลมเป่าขึ้นมานะครับอุณหภูมิที่ตั้งไว้เนี่ยตอนนี้22 องศาถ้าดูตามจุดที่มีลมขึ้นมานะครับก็จะอยู่ประมาณ22 องศาแล้วก็บริเวณที่พิงหลังนะครับทั้งเบาะผู้โดยสารแล้วก็เบาะคนขับเนี่ยก็จะเหมือนกันเลยนะครับอันนี้ผมถ่ายให้ดูบริเวณเบาะผู้โดยสารนะครับหลังจากที่เราได้ลองใช้งานคันนี้กันมา2 คืนนะครับทดสอบตั้งแต่ช่วง6 โมงทุ่มนึงเนี่ยยันตี 3 2 คืนแล้วนะครับก็โดยรวมเนี่ยคันนี้ในเรื่องสมรรถนะถือว่าหายห่วงอยู่แล้วนะครับ530 แรงม้าDual Motor เนี่ย
ทริปนี้เราอาจจะไม่ได้ทดลองแบบเต็มๆนะครับแต่อย่างน้อยก็ได้ลองขับไปที่นครสวรรค์ให้ได้ดูกันนะครับดูการใช้พลังงานแบบที่ขับแบบประหยัดก็ถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคนะครับประมาณสัก 14-15 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 100 กิโลเมตรสำหรับการทำงานแบบมอเตอร์ 2 ตัวตลอดเวลาแล้วก็ถ้าใช้ความเร็วสูงขึ้นมาหน่อยเนี่ยจะไปอยู่แถว 17-18 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 100 กิโลเมตรแล้วก็ที่ความเร็วระดับ 120 เนี่ยก็มีขึ้นไปถึง 22-23 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ 100 กิโลเมตรกันเลยทีเดียวอันนี้พูดถึงแต่ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับที่มากัน2คนแล้วก็บวกกับแบกถุงปูนมาด้วย200 กิโลกรัมนะคะถ้าเราดูจากตัวพละกำลังเขาเนี่ยกับไฟที่ใช้แล้วก็มอเตอร์ที่ใช้2ตัวก็ถือว่าพอรับได้อยู่นะครับแล้วก็ถ้าจะขับให้มันได้ระยะทางเยอะๆเนี่ยอาจจะต้องใช้ความเร็วสักไม่เกิน100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ถ้าขับระดับ120เนี่ยผมว่ามันต้องอยู่แถวๆ300 ถึง 350 กิโลเมตรกำลังโอเคนะครับแล้วเราก็ต้องหาที่ชาร์จแล้วก็ข้อดีของคันนี้ก็เป็นเทคโนโลยี800โวลต์นะครับคันนี้เขาจะรับแรงดันไฟอยู่ที่ประมาณ600โวลต์เวลาที่เราไปชาร์จสถานีชาร์จเช่น EV Station เนี่ยก็จะได้รับกำลังไฟ120กิโลวัตต์เลยนะครับเพราะว่า600โวลต์เนี่ยคูณกับ200แอมป์ของตู้ EV Station ก็120พอดีเลยแล้วก็สเปคที่รับกำลังไฟได้150กิโลวัตต์เนี่ยก็ถือว่าเร็วระดับหนึ่งนะครับไม่ได้ช้าจนเกินไปนะใช้เวลาชาร์จเนี่ยสักประมาณ30กว่านาทีก็ได้ไฟขึ้นมาเยอะละถ้าเราไม่ได้ขับเร็วมากเนี่ยก็ได้ระยะทางที่ขับมากถึงเป็นแบบ100-200 กิโลเมตรเลยนะที่ผมพาไปแวะชาร์จให้ดูนะครับ20นาทีได้แบตขึ้นมาตั้ง 44% แล้วถ้าเราขับไม่เร็ว 40% เนี่ยขับได้ถึง200 กิโลเมตรขึ้นไปเลยนะครับในส่วนของช่วงล่างเนี่ยต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับสภาพถนนเลยนะครับเมื่อวานที่ขับถนนเรียบๆจากกรุงเทพไปนครสวรรค์เนี่ยถนนสายเอเชียค่อนข้างเรียบดีความรู้สึกของช่วงล่างผมรู้สึกว่ามันก็โอเคดีนะแล้วก็เวลาที่เราเร่งแซงหรือแซงรถคันด้านข้างเนี่ยมันไม่ได้ต้องมีการหักหลบเร็วๆก็ทำได้ดีเลยนะครับสมูทดีครั้งนี้เราไม่ได้ไปขับเส้นทางที่มันโค้งเยอะๆแต่ก็ได้ขับดูในเมืองให้ดูนะครับว่าพอขับในเมืองเนี่ยถนนที่มันขรุขระเป็นหลุมเป็นบ่อถนนไม่เรียบเนี่ยช่วงล่างมันจะรู้สึกว่าแข็งขึ้นมาพอสมควรนะครับยิ่งไม่ได้มีน้ำหนักบรรทุกที่ช่วยกดตัวรถเหมือนที่เราขับทางไกลเนี่ยอย่างเช่นวันนี้ที่ได้ขับในเมืองให้ดูเนี่ยพอขับนานขึ้นนะครับผ่านถนนที่มันขรุขระเนี่ยก็แบบมันก็จะพอช่วงล่างมันรู้สึกว่าแข็งเนี่ยบางทีขับนานอาจจะรู้สึกไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่นะครับแต่ช่วงขับทางไกลถนนเรียบๆนะครับอย่างที่ผมบอกขึ้นอยู่กับสภาพถนนเลยนะครับถนนเรียบเนี่ยขับดีนะทีนี้ต้องถามคนนั่งดูบ้างนะครับเป็นยังไงบ้างวันนี้มีแอบบอกมึนๆเล็กน้อยนะผมว่าอาจจะเพราะว่ารถเด้งด้วยหรือเปล่านะอาจจะเพราะนอนน้อยด้วยนะคะก็เหมือนอาจจะมีอาการกดไหลย้อนก็อาจจะทำให้มึนได้ง่ายกว่าปกติก็เมื่อวานที่ไปกรุงเทพนครสวรรค์ก็รู้สึกว่านั่งด้านหน้าเนี่ยก็ช่วงล่างเขาก็โอเคอยู่นะคะก็นุ่มดีไม่ย้วยแล้วก็ไม่กระด้างเมื่อวานนี้เราแบกปูนไปด้วย200กิโลใช่ครับเมื่อวานแบกปูนนี้ก็รู้สึกว่ามันโอเคเลยนะใช่ส่วนวันนี้ที่ลองนั่งด้านหลังเนี่ยก็ไม่ได้แบกปูนมาด้วยนะคะช่วงความเร็วต่ำๆเนี่ยก็จะรู้สึกว่าช่วงล่างเขาค่อนข้างแข็งนิดนึงก็จะมีความกระด้างหน่อยๆส่วนตำแหน่งของเบาะอะไรต่างๆเนี่ยจริงๆก็รู้สึกว่าก็ทำมาได้ค่อนข้างดีนะคะยังไงถ้าปกติใครเดินทางกันเป็นครอบครัวมีคนนั่งด้านหลังด้วยเนี่ยก็อยากให้ชวนกันมานั่งเทสต์ไดรฟ์ลองนั่งไปด้วยกันดูนะคะว่าชอบไหมในส่วนของเรื่องความร้อนนะครับคราวนี้เราขับแต่กลางคืนเป็นหลักเลยนะเลยไม่ได้วัดพวกค่าความร้อนของกระจกหรือหลังคาให้ดูนะครับแต่อย่างน้อยนะมีม่านมาให้เนี่ยเท่าที่ผมได้ทดสอบจากคันอื่นๆเนี่ยมันก็ช่วยลดความร้อนลงได้ระดับหนึ่งเลยนะครับเราเลือกติดฟิล์มที่กันความร้อนได้ดีๆบวกกับมีม่านช่วยเนี่ยมันก็ดีกว่ารถที่ไม่มีม่านมาให้นะครับไม่ต้องไปหาซื้อม่านเพิ่มเลยนะสำหรับรุ่นนี้นะครับแล้วก็ตัวแอร์ที่เบาะด้วยนะแรงดีที่เราได้บอกไปนะครับสำหรับเบาะคู่หน้าเนี่ยสบายหายห่วงเลยสมมุติว่าอากาศจะร้อนจริงๆเราก็เปิดแอร์ที่เบาะช่วยก็เหมาะกับประเทศไทยนะครับใช่ค่ะแล้วก็เรื่องของเบาะด้านหลังนะคะตรงที่วางแก้วเนี่ยที่ตอนในคลิปที่เชงไปลองด้านหลังเนี่ย
เจมบอกว่าที่วางแก้วมันค่อนข้างตื้นนะไม่รู้ว่าจะวางพวกขวดน้ำหรือแก้วสูงๆได้หรือเปล่าเราก็ทดลองดูแล้วนะคะก็ไม่มีปัญหานะคะสามารถใช้งานได้จริงก็ตลอดที่ขับรถในเมืองมาเนี่ยแก้วก็ไม่ได้ขยับขยื่นหรือว่าแบบมีทีท่าว่าจะพลิกล้มนะคะก็ตัวคัพโฮลเดอร์เนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้จริงนะคะแก้วก็ยังอยู่ปกติเลยเรื่องเครื่องเสียงก็ได้ลองเปิดฟังดูนิดหน่อยนะครับผมว่าเสียงโอเคเลยนะครับคือตัวเสียงเนี่ยเขาสามารถปรับ Equalizer แยกได้ด้วยนะครับเสียงสูงเสียงกลางแล้วก็เสียงเบสเนี่ยสำหรับผมเองนะถือว่าโอเคนะก็เสียงเบสที่ให้มาก็โอเคดีคือมีความแน่นในระดับหนึ่งแต่ว่ายังไม่ได้แบบว่าแน่นมากนะครับอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลด้วยสำหรับผมก็ถือว่าโอเคดีนะครับเราปรับรายละเอียดเสียงได้ตามที่เราชอบเลยลำโพงที่ให้มานี่เป็นของ Dynaudio นะครับก็อีกจุดหนึ่งที่ชอบนะคะก็คือดีไซน์ของรถคันนี้เนี่ยออกแบบมาให้มีที่จัดเก็บของเนี่ยหลายจุดเลยนะคะอย่างนอกจากที่เก็บของด้านหลังสุดนะคะก็มีช่องเก็บของที่กระโปรงหน้านะคะแล้วก็ในห้องโดยสารเองเนี่ยก็มีทั้งบริเวณคอนโซลกลางนะคะติดประตูที่เก็บของตรงข้างประตูช่องเก็บของด้านหน้าหรือ glove box นะคะแล้วก็หลังเบาะของพวกเราเนี่ยก็มีช่องเก็บของด้วยนะคะอย่างฝั่งละ3ช่องนอกจากนี้ก็มีช่องเก็บของที่ประตูซ้ายขวาด้านหลังแล้วก็ที่วางแขนเนี่ยก็ยังมีที่เก็บของอีกนิดนึงให้ด้วยนะคะที่เปิดขึ้นมาแล้วก็มีที่เก็บของนะครับใช่ก็อันนี้ก็น่าจะเหมาะกับครอบครัวเหมือนกันนะคะที่โดยสารกันหลายคนนะคะแล้วก็มีที่เก็บของอะไรต่างๆให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่รกสายตาอีกอันที่ชอบก็คือเรื่องของระบบไฟภายในรถนะคะที่มีอยู่4จุดแต่ว่าส่องสว่างได้ดีมากเลยก็ทั้งด้านหลังเองเนี่ยก็ไฟส่องสว่างได้ดีมากนะคะแล้วก็ด้านหน้านี่ก็ความสว่างก็เพียงพอรวมถึงแสงแอมเบียนไลท์ที่ให้มานะครับหากใครชอบแบบแสงสีเนี่ยก็จัดมาให้เต็มๆเลยนะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับโดยรวมแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจนะคะดีไซน์มาเนี่ยตอบโจทย์ทั้งคนที่ตัวเล็กแบบเชงเนี่ยก็สามารถที่จะขับขี่ได้อย่างมั่นใจนะตำแหน่งเบาะอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ออกแบบมาให้คนตัวเล็กเนี่ยสามารถนั่งและทัศนวิสัยดีด้วยนะคะแล้วก็คนที่สูงกว่าเราเนี่ยก็น่าจะใช้งานได้ไม่มีปัญหาเลยนะคะตัวเบาะ Headrest เนี่ยก็ลดเรื่องของการดันศีรษะนะคะเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนๆที่เราได้ลองมาของ BYD ยังไงใครสนใจก็ไปเทสต์ไดรฟ์ได้นะคะขอบคุณที่ติดตามการเดินทางของพวกเรามาจนถึงตอนนี้นะคะฝากติดตามพวกเรานะคะให้กำลังใจพวกเราด้วยการกดติดตามช่อง CG Go นะคะแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายขอบคุณครับ